สารศึกษาและย่อและบำเพ็ญดินโดยทำเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบลานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่10ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญถวายสดุดีสรรเสริญขอทรงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบลานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่10ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่คลื่น AM 1476 กิโลเฮิรตซ์
ทำการส่งกระจายเสียงจากอาคารเลขที่ 49 ถนนประชาสัมพันธ์ ตำบลช้างคราน อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ทำการส่งกระจายเสียงตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาไปจนถึง 24 นาฬิกา เป็นประจำทุกวันค่ะ และต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการต่างๆที่น่าสนใจของทางสถานีได้ตามลำดับค่ะวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลขอน้อมเกล้าถวายอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงพระแม่แห่งแผ่นดินผู้ทรงเมตตาเหนือเกล้าขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์
This is a moment of profound grief for the Kingdom of Thailand. We, the collective voices of Radio Thailand Chiang Mai, join the Thai nation in mourning the passing of our beloved Queen Martha, Her Majesty Queen Sirikit. Her life was a testament to the unwavering service, grace, and deep love for the Thai people. Our humble condolences and thoughts are with His Majesty the King, the royal family, and all the Thai people during this deeply sorrowful time. We will remember her forever. Ý trọng mong mua kỹ tàu xa cứ nạ văn giữa thái tàu thi chua tàu cho bấy suốt lâu chê lờ lúc xua tàu xa lùng đầu bấy hãy nhanh mong พระบารมีปกเกล้าเพื่อปวงชนชาวไทยจากพระราชกรณียกิจนานับประการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงทุ่มเทพระวรกายทรงงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเพื่อประโยชน์สุขของประสบนิกรจากโครงการหลวงสู่การพัฒนาแหล่งน้ำส่งเสริมการศึกษาและด้านสาธารณสุขที่มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเองและการพัฒนาอย่างยั่งยืนทุกย่างพระบาทคือการทรงงานทุกพระราชดำริคือพลังแห่งการพัฒนาเพราะประชาชนคือหัวใจของแผ่นดินร่วมเสริมสร้างความรักในสถาบันหลักของชาติโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์รัฐบาลไทยประกาศสงครามสแกมเมอร์รัฐบาลจึงได้ประกาศสงครามกับสแกมเมอร์ในฐานะที่สแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติและในวันนี้ผมก็ได้ใช้โอกาสนี้มารายงานความคืบหน้าและเน้นย้ำถึงสิ่งที่เราต้องร่วมกันทำต่อไปรัฐบาลได้จัดตั้งคณะกรรมการดำเนินการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีขึ้นมาโดยมีผมเป็นประธานด้วยตนเองเพื่อให้ทุกหน่วยงานทำงานไปในทิศทางเดียวกันเราได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่าง 15 หน่วยงานหลักทั้งภาครัฐและภาคเอกชนตลอดจนสถาบันการเงินเพื่ออุดช่องโหว่ทางการเงินและตัดเส้นทางเงินของกระบวนการอาชญากรรมเหล่านี้ให้สิ้นซากรวมพลังคนไทยต้านภัยสแกมเมอร์นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีแค่3 ปีความเสียหายจากอาชญากรรมไซเบอร์ของคนไทยพุ่งทะลุถึง 94,000 ล้านบาทหรือเฉลี่ยปีละ 30,000 ล้านบาททุก1 ชั่วโมงเราเสียเงินกว่า 3.4 ล้านบาทให้กับมิจฉาชีพออนไลน์โจรไม่เห็นใจคนอาชีพไหนอายุเท่าไหร่สถานะทางการเงินแบบใดหมอพ่อค้านักธุรกิจนักเรียนแม่บ้านข้าราชการเกษียณทุกคนตกเป็นเหยื่อได้เสมอและวันหนึ่งอาจเป็นคุณหรือคนที่คุณรักเพราะจุดอ่อนร่วมของเหยื่อคือความเร่งรีบขาดสติหรือแม้แต่บางครั้งก็เกิดความโลภจนเกินไปอย่าปล่อยให้การกดคลิกเดียวลิงก์เดียวทำให้โจรยิ้มกว้างวันนี้ถึงเวลาแล้วที่คนไทยทุกคนจะต้องร่วมมือกันสร้างภูมิคุ้มกันอาชญากรรมไซเบอร์ช่วยกันหยุดก่อนที่ภัยไซเบอร์จะทำให้คนที่คุณรักและตัวคุณเองกลายเป็นเหยื่อ ในช่วงนี้หลายพื้นที่ของประเทศไทยอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะยอดดอยและยอดภูประชาชนอาจเสี่ยงต่อโรคและภัยสุขภาพจากอากาศหนาวได้ขอให้ทุกคนเฝ้าระวังโรคที่พบบ่อยในฤดูหนาวได้แก่ไข้หวัดใหญ่ปอดอักเสบโรคอุจจาระร่วงโรคหัดโรคมือเท้าปากรวมทั้งภาวะเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตจากอากาศหนาวโดยไม่ทราบสาเหตุโดยเฉพาะผู้ที่ไม่สวมใส่เสื้อผ้ากันหนาวหรือผู้ที่ดื่มสุราเป็นประจำป้องกันง่ายๆเริ่มที่ตัวเราดูแลสุขภาพให้แข็งแรงออกกำลังกายสม่ำเสมอรับประทานอาหารปรุงสุกดื่มน้ำสะอาดล้างมือบ่อยๆไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นและหากมีอาการไอจามอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งขณะอยู่ในที่แออัด
ที่สำคัญควรรักษาความอบอุ่นเตรียมเสื้อผ้ากันหนาวให้เพียงพองดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อความปลอดภัยในช่วงอากาศหนาวนี้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงตลอดช่วงฤดูหนาวนี้กันด้วยนะคะด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์จากศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่าพัฒนาสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้นันทศิษย์ป่าคารโดยมูลนิธิรักป่าน่านนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานนามนันทศิษย์ป่าคารอันหมายถึงอาคารแห่งความรู้ทุกแขนงของจังหวัดน่านภายในประกอบด้วยห้องนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 แสดงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระผู้ทรงเป็นพลังแห่งแผ่นดินและต้นแบบของความเพียรรถพระที่นั่งอนุสรณ์แห่งการเสด็จเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดารทั่วทุกภูมิภาคของไทยพิพิธภัณฑ์ศาลากลางจังหวัดน่านความทรงจำของอาคารหลังเก่าและการอนุรักษ์สิ่งสำคัญของเมืองน่านเทคโนโลยีกับมนุษย์จุดประกายความคิดสร้างสรรค์สู่การสร้างนวัตกรรมในอนาคตน่านซิมูเลชันแนวทางจัดการขยะที่ยั่งยืนเพื่อตระหนักถึงผลกระทบต่อสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมห้องสมบัติน่านย้อนรอยสู่อดีตและความรุ่งเรืองของนครน่านผ่านเงินตราเครื่องเงินและผ้าทองเปิดให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาหยุดทุกวันจันทร์และวันนักขัตฤกษ์มาร่วมอนุรักษ์สืบสานสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ของเมืองน่านคุณค่าที่น่าภาคภูมิใจเสียงของท่านมีความหมายต่ออนาคตประเทศการเลือกตั้งคือโอกาสสำคัญที่ประชาชนจะได้ร่วมกำหนดทิศทางบ้านเมืองขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งปี 2569 เลือกคนดีเลือกผู้แทนที่ตั้งใจทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนบดีปล่อยให้เสียงของท่านเงียบหายเพราะประชาธิปไตยเริ่มต้นที่การไปใช้สิทธิ์ร่วมกันไปเลือกตั้งอย่างพร้อมเพรียงกันวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 8 โมงเช้าถึง 5 โมงแลงใช้สิทธิ์ใช้เสียงเพื่ออนาคตของประเทศไทยช่างเต่าช่วยอีจงนาจือกุตีนิ่งจังสวดเหล่าเต่าเป้ายอดจวนนุตียีลูกอ้อลินดูยงอ้อเซ็งจื้อปัวเจ้าเจ้ายั่วเล่งถือกือมัวสัญชาติไทยช้อนดอกก้างมงสายจางจวนเดอกขอชอยกือม่วมใบสายจางขั้นตอนยงหยีซื้อยอดซื้ออยู่ตัวไหลเต่าเต้าเฮามงสายจางจะอยู่ยัวเต่าไปไหลบาดเจอเลยหนัวสินจัวยอดไหลบาดสายจางสอสอแบบแบ่งเขตเลือกตั้งสีปังเย้งยอดไหลบัตรสายจางสสแบบบัญชีรายชื่อ5สีกลางยอดไหลบัตรต่อชั่วประชามติฮาตายูปัวปุโจงกีหลงเปากีใจลี่ช่อต่อยมงซื้อยูเลยเฟ่งดอกกีสายจางรู้ติเธอยัวจงเลยจางย้อนดอกเป๊ะใส่เตะสายจะให้เตียยัวมัวมอมะเร็งหล่อสปสชกู้จิงล้างไกคอมอจอยาตัวกัวมอเตอลีกือชั่วหายย่อเหาสิทธิบัตรทองเจลีมั่วใจใจเกมอยาลีผ่าตัดเคมีบำบัดฮอร์โมนฉีรังสีหลอกคอเทียลือยาเตอลีกือชั่วตัวสัตว์จียีเทียเสียจีเชียดอตัวหนึ่งมัวมอนเดอนูนสีตอนเดอสปสชเบอร์สต้องยออีเป๊ะศูนย์สปสชเขตเชียงใหม่ยอศูนย์จีเป๊อยีจีเป๊จีตัวนอหลักถึงมวลเบอร์สต้องเจ้าจอถูกหลดยังยออีเจ้าศูนย์เทียจอมัวมอลือเฮายออีเป๊อเป๊
จอหนูจื้อคณะรัฐมนตรีเตามั่วมติเถานุติเน่งเก่าจั่วลูกเก่าลินดูชงอ้อเช้งจื้อปัวเจ้าเจ้าช่างกวดเล่งมั่งเกล่าเต้งเหม่งสถานะหาสัญชาติจัวจอตัวเองคือย่อจัวหูเตเฉอไทยเจ้าเลจู้ใจมาตราเก่าช่างแห่งพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองชงอ้อเช้งจื้อปัวเน่งเก่าอ้อจัวจอตัวเองคือจึงกังลุงย่อจัวหูเตเฉอไทยเด่นเดลูเหล่าห้ามั่วทะเบียนประวัติเจ้าเก๋เจ้าใจมั่วเป็นสื่อจีนเต้าเต๋อถอสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองอย่างเจ้าเก๋เจ้าใจเตาหาเจ้าเลจู้ใจมาตราช่างทวิแห่งพระราชบัญญัติสัญชาติชงอ้อเช้งจื้อปัวหยี่จอตัวเองคืออยู่จัวหูเตเฉอไทยคือมั่วเล่งจื้อรอชื่อเล่งหน้าย่อจัวหูทะเบียนประวัติบุคคลคือจุมั่วสถานะทางทะเบียนมั่วเป็นสื่อจีนเต้าเต๋อถอสัญชาติไทยเตาย้อนย่อจัวตัวเจ้งกรุงเทพจีนเต้าเต๋อเตาจวนเต๋อสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองหวยย้อนย่อจัวหรือลูกเสงจีนเต้าเต๋อถอเตาจวนเต๋อนายอำเภอเจ้าเลขอเชากือยุ่งย่อเจ้าเลนูฮะชื่อเหอราชการภายในนุติเนงเก่าจัวรู้เจ้าลินดูชงอ้อเช้งจื้อปัวเจ้าเจ้าจัวเล่งตือสังเกงโฆษณาจวนเต่าสุต้องจัวสังชัวหูเต้เฉียวไทยเต่าลู่เสียงเจ้งใหม่คือยอขอเชามัวเก๋เป้ารูเก๋ฉีฟางนอนรอเต่าชงเหงสัญญาณมึงเต่าเกล้ท่องเปล่าหูลู่เสียงเจ้งใหม่ยอเล่งตือสังเกงนอลอนงตัวเต่าจวนเต่าสุต้องจัวสังชัวหูเต้เฉียวไทยเต่าลู่เสียงเจ้งใหม่จวนเต่าตุงเบอร์สุต้องศูนย์จื้อเป้อ้อช่างเจ้าศูนย์เจ้าหยี่หล่อชื่อศูนย์จั่วอ้อเปล่าเจ้าหยี่จื้อช่างจั่วโอ้ยจอปังฟัวอาองพีเอ็มอ้อจุดจื้อจอกั้งลูเหล่าเดาฮาอาขอมัวเกยเลยโยเกิvì mua kế lỡ chứ hà lỡ lông cua khai dạ lo sư lỡ la lỡ tê ua chua mua tăng số tờ giang mông chua sông tu thầu cơ cho cán lu ua tính mình chua số lờ dù sư hờ lờ cứ bấy số lờ dúa tao sư cổng tê chót lỡ lông báo lu sư viết thì khí thải phao tê muốn lông khoa lu ua chí của nhang của cừ chót lỡ mót lông báo lu pu cha ha sư tăng tí thái số tàu cô do bùn chua khó từ ha ca chua chó nụ chứ phố chua rong số lờ sư bán chuột ua tàu do sư cổng tê chót lỡ bé cha lê tàu phố chua rong lu ua pang đầu nhúa sự tống chua sang xua hủ tế chờ thai đầu lú xén trăng mài lú sơ hở hà lù mông inu bê hà o già giáng sơn chú bê hà thầu sư hở chứ tén chú trao tén giáng trong đu bê hà thầu sư hở cầu sang tén chú cầu gì tén trang tờn đầu sang em tê ý chén plau bùa sang chậu trao kHz đầu nó mông do bê lù mông suốt lờ so cán nông tàu nhớ rong ý chồng nà chứ cái tên nính chàng suốt lao chùa núวันอาทิตย์nú tỷ cầu gì lú ý liền đu xong ó chén chứ bùa trào chào chùa nú nuôi giang chùa lú ó lì nghề bấy chào tù cha cử cả nú nuôi dò giang biki giang chùa lú bấy lì xá ý tù cha cử cán biki dò nắng xong núa dò neng xong đầu núa cú dò rùa sành vang dòng
งชาตระการจอนดูสูต้องจัวฮัลลูมงเดาลูเสงเจังใหม่ต้วนจื้ออีจงน่ะจึกกึดินิ่งจางสวดเล่ามาอ้วนเตหนัวทอเป้จอน่ะจึกกึดินิ่งจางพงยืดสวดเล่ากือเมงกังลูใช้ฮัลลูนงย้อจวนเดาเพจเฟซบุ๊กมาทอเมสวดเล่าปังจวนนากดไลค์กดแชร์อีเล็งอีแชร์ปูจัวเพจสวทเชียงใหม่ AM อีเช้งเปล่าปัวช่างเจ้ากิโลเฮิรตมาอวดจอมเตาจัวเมชัวชัวเล็งจัวตูกือลุนรูกุญย้ออวปงยูอวเกลูปังจัวเชิงกังดูสุต้องจัวฮาลุงมองดาลูเสงเจิงใหม่วางให้เจ้าชาหตาสุดลายยนรูย้ออวปงยูอวเกเถ่าปีมงจูจัวเถ่าสาวเอจวนจื้อนัวตระกังลูกงเกโลเจจวนเดินดูสุต้องจัวฮาลุงมองดาลูเสงเจิงใหม่จื้อมองเตายายมีตู้ต้องลีเอจานเจ้าให้ลีนอเตียมีเกาชัวตู้ต้องลีเตียเกาชัวอือเต้าวันเกาวันทองตูปอนดานจอยอือเนี่ยรอยอชังมอเจ้าหลังเนี่ยหลังจีตัวลูเนี่ยเกาเจรอตาตูตาตูเจียเยชังตามอกูยอนยอกอเจชังมอตัวจีเต้าเนี่ยตูดานตูเอชังมอก็เจ้าจีเต้ารอหลังตูจานเจ้าเตียกินเกาเตียกินเต้าจีเต้ารออีทานังตะลีนอรอจังวันบ่ชัวตูต้องโตกามงจีก็เจ้าอือเตเนี่ยกูชายาตาดาวลอยอือมูเราจูเจอดาวหลังเนี่ยหลังซีเตเนี่ยกาขอตรงแค่อือทาตูตันตูเจลีเจเลตัวอีตามอตะเกชินยอมยายชัวอือวันก็วันเท่าลอเต้าวีจังตัวจีเต้าเตก็จีเป้าเตียกินก็เตียกินเท่าเจอือชีทาชังตามอเต้าหลังเนี่ยหลังจีลูเนี่ยขอเจการดูรู้ไกลกว่าเลเตียหลังตู้ยัวมูเจเนี่ยใจเนี่ยเตียกูมีตู้ต้องลีก็มูนูปวนเต้าตัวมาปวนเตตู้ต้องลีจานเจ้าให้ต้องก็ชัวเตียตู้ต้องลีย้อนก็ชัวเจมูเลตัวจีมัวปีเจมอยตู้ต้องลีว่าตัวก็จังก็ชัวอีเราเทียลีกันเตกินก็กินดาวดาดังจีเต้าก็มัวลูนังตาทอเลเต้าอีจังตัวตะลีน้อยจะหลังตู้มีรูด้วนรูปลีจังลอนจีก็ชัวอีเราเลตัวเจ้าเฮาเจยาก็เทียกูนอยาลุนตูยัวลอนฮาลอนตูยัวชาลอวิยาก็生在冷都一绕日天里老心机照年单独包说了多照好这吗呀มีตู้ต้อง
cầu xoay thọ ư quan cầu quan đầu nhỏ có chỉ bao tiền cả tu ru ru còn cầu lo lắng nhà lăng chi lu nhà thăng để nhà qua cây đồ đại mô để trao lăng nhà lăng chi lu ba để hầu mò cây gầu thia cây đau đã đăng chi si tao sao còn dạy cú môn đồ ta li nó có chỉ qua tao lăng tu do có mà chế bao tiền đã chỉ với lò đăng chỉ si tao xe nhà nó có chỉ qua tao tiền cái gầu cái đâu đã đăng chỉ tao tao qua cái mù để ý rau trâu có nhẹ có chỉ lu nhẹ ba để cứ lỡ hàng khẩu mong chỉ mi nằng nó đã đăng chỉ tao ở dạ tu tổng lý tiền cầu xoay chỉ tao tia tia có tia cú nê xin dạy tao đủ răng tuần bao nó lu xong có tia cú có qua lu mi nặng có tu có trong qua lu có chỉ bao cú do cho yan đủ ta đâu lo qua kê đủ đại mù đó có nia có chỉ thà nia tê yang bao đầu cử hai cái gầu theo cái đầu chế lăng tu nia mua cho ta y bùa cha cổ ya ta lăng tu thiệt cha giàu hai ly nó tiệt cỏ thiệt cú nè chỉ si tao lợi xóa cỏ mua qua lu mi nằng tờ ly nó xóa cỏ quan do cho lăng tôi coi chế tư do có lu lờ yang cú chỉ tao ba thiệt chỉ si tao lợi chế qua nhà y xe cho khá tin rồi trong tiệt có thiệt cú yang cầu yang trâu y hoa đua ya ta ya còn cho cú nó có họ mua đầy nhà đua cú thua cho lo sai ti lợi rủ xe bùa rong cỏ xe thiệt cú xe tòa lợi mi khỏi bùa chỉ nhỏ kinh cầu kinh đầu và xin cho lợi tuần đủ giá ta chế nhìn đó chủ trăng mi plăng cầu đầu xe về lùi li nó sao si trồng thu tra tê nó tùa bó tì rong kinh cầu thiết kinh đâu lằng tu cho có chế lâu y ra nằm tờ li nó lom lòng xem lòng rư chẳng cho có li xin trong mà ส่วนจื้อหนัวอยู่มวยอีช่างลูกเป้าจะลูกทางจัวเป้สวดเราเตาเป้าหาจุนเต่ายัวเตาเจ๋งฟางจ๋อจ้างกือยอพยาตัวตืดกือย่อจวนเต่าจ้องกันบัวให้ย่อจวนเต่าจ้องกันยูมาเจอเล่ช่างหนัวหนูเจกูเต่ามัวจ๋อหนูจื้อกือใช้ชัวเกนอกกังเห่าหูกูเต่าหาเลยหนัวหาตาจ๋อจ้างกือยอพยาตัวตืดหนัวหนือมัวเป็นสื่อย่อเต่าจวนเต่าเตะอ่างย่อจวนเต่าเต้นจ้อมาเท่าถือคือฮาตายูฮาบัวคือมึงนอเตาเต้นจ้อคือหนึ่งมัวจ่อจ้างพยาตัวตืดหนัวหนูเจจ่อจ้างหนัวมัวเป็นสึงกางมูย่อเตาจวนเดอบัวฮาจ่อยูมาอยู่ย่อจวนเดอจู้หนูละชื่อมัวเป็นสึงกางมูเตาจวนเดอจ่อกระแสเลือดมาอยู่ท่งอีเจเดอจ่อกามบัวห้างกายูมาไปอยู่เตาสังเกตฮาตาเท่าตือคือจ่อกันยูฮะจ้องกันบัวคือนึงมั่วจ่อจ้างย่อจูหูนัวเจมียกวัวอีทงอีลูจงอย่างเลคือลุไทหตาเม็ดสาคูมาโยหตาเป็นนอจ้องกันบัวกันยูคือวัวจื้อช่างช้า
เอนือจงอย่างเลกือกูเตาหาตังหนัวนุเจนึมัวจอจังย้อจูหูมาเท่าคือเป็นนอเตาจอจังพยาตัวตื่นกางลูจนเดเปลูเจนุเจจอจังหนัวนึกุมัวเป็นสื่อคือหาตายยวงกังทงอีเจนเดเปลูเจเตาอีหยังเก่าฮะจือหาย้อจนเดเปเตกล้ามเนื้อลอสือยีมึงเตาจนเดเปจอปังลือฮะมาวีเล่นดาวเปอยู่เตาเจงฟ้าหงอมาอยู่หาตาเล่งคือเมมัวจอจังย้อจนเดเมลูเจเหล่านุเจอยู่อวดจัวมัวอาการคือหาตาใช้ปลางอีสื่อสังนออูนอหนัวตชมาลูเจนจังเจ้าเหงฮะโยอีตูคือกะเข้ากลางเกาจูเพลงหมอปลางโลจังปลางเสียงชาสังดัวฮะเพลงปลอสังหนอมาหยอดท่องเลยหนัวนุเจไปหยอดจู่ตามงจัวกึดชั่วกวดชนจัวใช้บ่หยอดไปมวยจ่อจ้างย้อจนเดไปลูเจมาหยอหาตาเท่าคือไปมวยจ่อจ้างย้อจนเดไปลูเจเหล่านุเจจ่อกึดชั่วปกุยัวแนะนำจัวเปหาตาเปหยัวเต่าอัวเลยจ้างจวนจื้อเมืองหนอมากูหอมมัวเจ้าหลู่ถังอวดเก๋เป้าเลยนัวจัวเป๊ะสดเลยเตาเป้าเลยนัวลูกก็บอกเธอแล้วน้าก็ยิ่งยวดใหญ่เดี๋ยวก็บอกเธอแล้วก็ชีตีโดนลูกก็มองเลียดเธอรู้ใจยงยิ่งยวดละนี่ว่าแค่เสียเดียวก็可可把我记了，多我感动的，记得要走路的我们，别路的我们，要要了难得说，在一路为你不由我看。Ino boyo cha Kilo ne donde yo donde yo no ya ne yo ko i ko cha ya yo donde no ba yo on chua dia li no ya ne chi so mo con si mo
sinh nôm lò
của cho để của nè của chỉ cho yêu tàu của nhân rau của cho toàn nhị li chỉ bảo các cái này từ chỉ xe chia là chỉ tàu ấy tôi là tôi chỉ tàu chỉ bảo các cái này từ của tôi cho cả của thế là ở dạng dạng cái cả nên là các phụ gia của lên bộ lên ra các phụ nhân ra của hải gia can ra của hải chỉ của này cho các mẫu của lên bộ lên ra khăn mặc của cho một lần nào của chỉ tàu cái cả của thế là chỉ tôi các chuyên gia của hải chỉ của sẽ chuyển cho của tôi chỉ cả là hải một lần nào mua ấy tu chỉวันchỉ mua cái bao chỉ mua cái chân dê chỉ cho mình bể nên một số ít lúc trong giờ nên muốn duy ít tu chó ya tu chó mua bánh sử mua cái bao cái chân dê nếu bỏ cái tu chó nếu có hai đó tu chó hay tiệt lúc trong nó rong gạo cân gạo đa chủ nếu ya xì đa tu chó sai một cha là ya xì chúa tu chó của hai đó tu chỉ hay tiệt chỉ do lúc trong nó rong gạo chúa xia nếu ya xì chúa tiệt tiệt họ tu chỉ của cha tu chó hay tiệt chỉ do nếu ya xì đa tu chó của cha nó tu chỉ anh ấy sĩ cha ý tòn nông chỉ mua chơi sào lì bao tỏi ta để tu chỉ thế là hai đó tu chó hay tiệt giờ có chuyện gì để muốn gì tu theo cho và giờ chọn chúa nếu chỉ cho lên thì vừa kế cái tuần tới mà trâu chỉ thọ anh em muốn cho đợi tu chọn chúa lại tu chỉ của hai đó tu chọn chúa hay tiệt lúc trong tí nếu giờ sĩ đa但是tu chó nó phải để giờ sĩ chúa thì lý tuần chỉ có lên từ tu chảo chỉ có trâu chỉ cho thầu tu chi hai lý nó tan cho sư để tu chọn chúa hay tiệt cũng mà mua tu chó nó trâu chỉ có cái chữ mù chế để tu chi rong xia thì trên plau mù chế lại tu chó của hai đứa tu chọn chúa hay tiệt thầu cho lo cụ tí chỉ tao ở đó chỉ chảo lý lúc trong tí như xỉn chúa ở nhà có không có trâu chỉ có mua tu chi nó trâu chỉ tu chọn chúa thì lấy hai đứa tu chó hay tiệt có cụ trâu chỉ có chỉ có hai đứa lúc trong tí như xỉn đa như xỉn chúa là mà cụ trâu chỉ có chỉ hai đứa có chảo但是古周自個係啲個啲杜真啫，而個係門咗杜住明白呢杜住呢，暑假春當農或者住，靠古周自個也有可能是，也杜咗啲人家寫啦，
nhớ cho họ bên lúc nên là tí dạng gạo kênh lúc xí hở bên muốn cho ý cho tí nên chỉ mình bể chỉ ở trái chỉ bao ta chỉ mua cái bao cái chân dê xí trả yên xí trả sư là những chỉ mua cá hào có trả yên là có yên sư có trả sư là có gì hóa sư vì cho tí nên đỡ giờ ý cho tí nên và lại yên chỉ mua ý khó chơi sinh vừa lên dài cho cái báo chia lên dài do là cho họ là lúc này lúc lợ giờ lên đợi thọ bên gì cho tin nên trong lên nó cả chi uốn dây la mua đi dù cả chi mù dù lại xứ khó nó thì li uốn cho dù chuyện gì dù mới xí hở na thọ chơi xia cho bé sẽ lên sẽ tù Chắc là như chuyện á cái hành động của bà cha là quý cái hành động thật ra con đi tôi chỉ có thể nhớ thôi gì mấy con nhà我估计路过你努这个木头，你努我个风过木，你努dia你努到，我的记了记好，骨头子我没。con nhà có cú nó hẹn đau lên thứ hai lo chìm lung nên buồn trong ta lời theo từ mùa gió lúa ly nung nó bao che nơi tư ly mà ly say có muôn thì tu nay qua cu lu lo cho nua chỉ muốn chưa thứ to我家用cho con luôn nó gió tia con nó tao lo nó thọ cho cá lo lúc cùng mà chỉ cho lia thà lo theo trình tao yêu chỉ có bóng có mùa lại mơ từ chỉ cha nu nó có từng mù gió lúa ly nu nó bao che tư ly
muang ki tu nei wa ku lu lo cho nu chi mu ko mu cho kho tu chan chưa tu to tia con nó tao lo nói thọ cho ta lo lu cu mò mà chỉ cho lia ta lo mà lu lu có sao mẹ con tu nên yo nu no yo te có tao luôn nên rong lờ te kun cho có rong xia chỉ so so đời cu mà lu te mê nhu nì nhá nhẹ lòng phải quan cầu quan thọ nhỏ ta lu mi dự chân lo li no ư tư mua mi kinh cầu lo tha chi hà kinh thọ tua hay tha trái lu nằng chế mua tha chua chua lo lu đa tua hà hay chọn đa lo tia mi nằng nom lòng xia nhà dù trái tia trái cổ đa cú wa nằng hà nhỏ chỉ si tao em lòng xia wa wa cha mom lòng chữ lo wa cha khâu la tia nằng hà nói nhẹ lòng thay cho cú mưa ra tư cho lo hay cầu chỉ chẳng mua cha tư cho hà lo yêu cầu chỉ cả ta tia cha mùa in hu cú đà đa ta nhẹ lòng thay lu trên cầu hà cho cú thay hà mua lu chế mò cha thay cầu ta đi cầu cho cá chế tia nằng hà nói cho mùa xe chân bảo lý cầu hay tia chế chế cổ tia cú nó chế tê rồi gì lọ hà si cảnh ba ư mà li mua lu nằng si hay chọn thua lu đa mò nì lu mi nằng tia nó quan cầu quan thọ nhỏ cú mi nhẹ lòng phải ư tư mua mi kinh cầu hay chọn ra kinh thọ tua hay chọn thọ cú mi nhẹ lòng phải lu mi giàu là hay sinhอยู่ยังเตียดาดังซอจีla li no cha tua lo có yua mu wa cu nha lom lòng xia nhàn dù trái tiền trái chủ tư trả cú lằng li tu en gia nhẹ lằng phải lu trên cầu sư so tơ a lo cho ca nhẹ lằng phải đà đăng trong qua lùa la li no cho mùa xia chân li có hay cho cú en trái chủ tư trả xin đồ ho thả tua mua si cho chế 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 tê lô ca na y lo ư cái tê si li kho ư và mua lu nằng thả tua
汉传路照一点能老要问能要老西路老个只要要大知道结果。天公那多得主张木家大了家照你呀年冷才弯高lại quan thâu nhỏ hay rung quan lúa tư lo cú hay trâu cỏ bao tiền nhỏ tiền tê loa chua cha tha cha chỉ nụ tu đa chỉ nhỏ li tua e cho to phía dây la li nhỏ tua e tiền nằng nó phía dây la tư nhỏ mu tờ to e quan cầu quan thâu nhỏ tiền tê nó e sợ mua bữa phẳng cha chỉ nụ đa chỉ hay lu mua lo thâu bao xe dằng hai cơ vợ chỉ cho e cho mua xe chân bộ cổ hai chế xe cũ nhà lòng phải bỏ tuổi dằng sư trên cầu sư lon thọ cũ lò hồng trán thọ cũ mi nhà lòng phải tu cũ cho có chết cái nào mà có ta sư nhà tăng cao đầu rung quan và nó chỉ tu tiền quan cầu họ lại quan thâu hay rung quan và lại đi tư là loa nì chua cha tao em nhà tê nó cha chỉ nụ tu đa chi thia lo linh trai tu e cho nhà lia mi chua du thia linh trai tu mùa nhà inu tư đủ khoa li khơi nhà lia mi chua khi để trên nhà lia mi chua chua cao đủ là trong tỏ xiên thiên đoan đây nhà lòng phải quan cầu quan thâu nhỏ thâu mò cha chỉ nụ đa chi cho đủ chùa lo cho mùa nhà inu tăng xin tu chế yuan mơ cổ thiên cú lò cho phlo chế cho mùa chân bộ li cổ hai cho cú tia xe cú nhà lòng phải bỏ bằng thu xí lia tuổi yang thọ cú lò cho cha tê mò nhìn cái lòng á tê tiền đi nó tiếp đi hả nè đà đăng trong quan lúa lại li nó cho mùa xe chân li đại cổ hay cho cú tia cú mi nhà lòng phải ư tê lầu mà mua lòng nhà lòng si cha mi công lo già chân mu tua ti so lia cho lo nó li cho ta cổ mu tua lại tu đi đa hậu tha tê tăng cha mu để chia cho mu du cú làm lòng xia ở tiền nằng nói cho quan cầu quan thâu nhỏ chỉ si tao là cú tiền li tao cái li khó cổ lu trên cầu sư mu thở thia cho nhà lòng phải lu giàu hai tao xe qua tia lo cú tia li trong xe từ dự tia qua tao cổ lu trên cầu sư thọ cú qua nằng ha mu y thiên ho nhà xin nâng ho qua xin cầu ha lo xin thao nhỏ hay bảo qua lo li nó tí tu tia cho mùa xe lại tu tia ư tê lầu mà mua ha lằng nhà thiên lằng tí cha mi công lo già chân mu tua tí so xe cho lo nó có tê tua thiên cú tê cho lu cha cú li qua nó rồi ta nhà lòng phải đi cầu mu tua tu đi trư hậu rồi bê tăng cha ca di ca lia sư li pa lại để lư cú mi nhà lòng phải cho đà đăng chỉ si tao nhà lòng phải cú li cái khó tao còn thọ cú mu chỉ bu cờ nhỏ điện tha lu lại lòng tư cho lu dầu hay tao xe qua tiền lo cú li tao cái khó cờ lu trên cầu sư mu tòa thọ cú bự trên nhà qua rong ư bằng gầu thầu xe lùa
一种哪这个的宁长说了，路是好古都有当了，我长大就没错错零错多个，没路帮助啊长干多，สุต้องจัวฮัลลุมองดาลูเสียงจังไหนลุนรูเนาะอัวพงอยู่อัวเกเถ่าปีลูจูจัวเถ่าสาวเกกูจวนจื้อเมนเบาเลนัวซื้อเอเป้หมังตะกันลูซึ่งจื้อกลัวจนเดินดูสุต้องจัวฮัลลุมองดาลูเสียงจังไหนเถ่าซึ่งจูรู้ชื่อเหอจื้อเต็งจูเจ้าเต็งเถ่ายังจงดูรู้ชื่อเหอเก่าช่างเต็งจูเก่าหยี่เต็งอัวจงดาวเนาะจงสวดกล้าสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 6 นาฬิกากับธิติมาอินกล่ำค่ะกกต.แจ้งการส่งผู้แทนเข้าสังเกตการเลือกตั้งล่วงหน้าต้องยื่นหนังสือขอภายในวันที่ 23 มกราคมนี้อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะเลือกตั้งทั้งทีต้องไม่ให้พลาด3สี3บัตรเข้าใจให้ครบก่อนเข้าคูหาสีเขียวเอาไว้เลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตสีชมพูเอาไว้เลือกพรรคเลือกนโยบายที่คุณชอบและสีเหลืองเอาไว้ออกเสียงประชามติ1 เสียงของคุณมีความหมายต่อประเทศจำสีให้ได้ใช้สิทธิ์ให้ครบ8 กุมภาพันธ์นี้ออกไปใช้สิทธิ์พร้อมกันอนาคตไทยเริ่มจากการเลือกของคุณ
หากเปรียบประเทศไทยเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ยืนหยัดมายาวนานยังรากแห่งขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมลำต้นมั่นคงยืนยงยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์มาร่วมกันตั้งปณิธานทำความดีสร้างความรักความสามัคคีแทนคุณแผ่นดินเสมือนรดน้ำใส่ปุ๋ยให้ต้นรักประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขรักษาเอกราชและอธิปไตยไว้ให้เติบใหญ่และงดงามแสนอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงไทยทั้งปวงหมองมนก่นร่ำให้พระผู้เสด็จสู่ฟ้าสวรรคาลัยแนบดวงใจตามพระบาททุกชาติภพปวงประชาน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนจากธนาคารบัญชีคุณมีความเสี่ยงกรุณากดลิงก์ยืนยันด่วนระวังข้อความแจ้งเตือนจากธนาคารบอกว่าบัญชีมีความเสี่ยงถูกอายัดหรือบอกว่าคุณได้รับรางวัลอย่าเพิ่งคลิกนี่อาจเป็นฟิชชิงกลโกงออนไลน์หลอกให้กดลิงก์หลอกเอารหัสผ่านและเงินในบัญชีธนาคารจะไม่ขอรหัสผ่านไม่ขอข้อมูลส่วนตัวทางลิงก์จำให้ขึ้นใจรู้ทันฟิชชิงคิดก่อนคลิกตรวจสอบก่อนโอนกกต.แจ้งรายละเอียดการส่งผู้แทนของผู้สมัครสสเข้าสังเกตการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ต้องยื่นหนังสือภายในวันที่ 23 มกราคมนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ประกาศกำหนดวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 และกำหนดให้มีการออกเสียงลงคะแนนล่วงหน้าทั้งในเขตและนอกเขตเลือกตั้งณสถานที่เลือกตั้งกลางในวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 โดยพรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครสามารถแต่งตั้งผู้แทนพรรคเพื่อสังเกตการออกเสียงลงคะแนนหรือการนับคะแนนณหน่วยเลือกตั้งที่เลือกตั้งกลางหรือสถานที่นับคะแนนบัตรเลือกตั้งได้แห่งละ1คนทั้งนี้ต้องยื่นหนังสือขอแต่งตั้งต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า15วันภายในวันที่23มกราคมนี้สำหรับผู้แทนพรรคการเมืองต้องอยู่ในบริเวณที่จัดไว้สามารถมองเห็นการปฏิบัติงานได้แต่ห้ามโต้ตอบเจ้าหน้าที่ห้ามบันทึกภาพการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานหรือการลงคะแนนของผู้มีสิทธิ์และต้องปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการประจำหน่วยอย่างเคร่งครัดหากฝ่าฝืนจะถูกตักเตือนและหากยังไม่ปฏิบัติตามอาจถูกสั่งให้ออกจากสถานที่เลือกตั้งพร้อมบันทึกเหตุการณ์ไว้เป็นหลักฐานชวิสาปทุมมารายงานกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับประเทศญี่ปุ่นพัฒนาผ้ากิโมโนภายใต้โครงการไทยกิโมโนโปรเจกต์โดยนำผ้าทอไทยจากโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกมาผสมผสานเพื่อเชื่อมโยงวัฒนธรรม2ประเทศนางสุปจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าได้พบหารือกับนายโอตากะมาสโตะเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยโดยกล่าวว่าในปี 2570 จะเป็นวาระเฉลิมฉลองครบรอบ 140 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยญี่ปุ่นซึ่งสะท้อนความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นในทุกระดับของทั้งสองประเทศหนึ่งในตัวอย่างความร่วมมือที่สำคัญคือการพัฒนาผ้ากิโมโนภายใต้โครงการไทยกิโมโนโปรเจกต์โดยนำผ้าทอไทยจากโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญามาผสมผสานกับกิโมโนซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของญี่ปุ่นภายใต้แนวคิดการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งที่ผ่านมาคอลเลกชันกิโมโนผ้าไทยได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้บริโภคชาวญี่ปุ่นเนื่องจากช่วยเติมสีสันและเอกลักษณ์ใหม่ให้แฟชั่นดั้งเดิมพร้อมเชื่อมโยงวัฒนธรรมของ2ประเทศส่งเสริมงานหัตถศิลป์ร่วมกันและต่อยอดสู่ความร่วมมือทางการค้าและการพัฒนาสินค้าร่วมสมัยในอนาคตปริญญวิทย์เปี่ยมสมบูรณ์รายงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งติดตามแนวทางการเชื่อมโยงการผลิตเกลือทะเลจังหวัดจันทบุรีมุ่งขับเคลื่อนสู่การเป็นสินค้าประจำจังหวัดสร้างความเชื่อมั่นผู้บริโภคนายกฤษ อุตตมะเวทินรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยถึงการลงพื้นที่ติดตามแนวทางการเชื่อมโยงการผลิตเกลือทะเลร่วมกับกลุ่มผู้ประกอบการและผู้ค้าส่งเกลือทะเลจังหวัดจันทบุรีว่าเพื่อสื่อสารนโยบายและมาตรการแก้ไขปัญหาด้านการผลิตและการตลาดเกลือทะเลของภาครัฐและหารือแนวทางการเชื่อมโยงการผลิตเกลือทะเลกับกลุ่มผู้ประกอบการที่ใช้เกลือทะเลเป็นวัตถุดิบและผู้ค้าส่งเกลือทะเลซึ่งจังหวัดจันทบุรีได้ดำเนินการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผู้ทำนาเกลือทะเล
ปีการผลิต 2568/69 แล้วจำนวน 5 ครัวเรือน 24 แปลง พื้นที่การผลิตรวมทั้งสิ้นกว่า 180 ไร่ พร้อมได้เสนอแผนการขับเคลื่อนเกลือทะเลจังหวัดจันทบุรี 3 ระยะได้แก่ การส่งเสริมนวัตกรรม เทคโนโลยีทุ่นแรง เช่น รถตักขนาดเล็ก หรือสายพานลำเลียง เพื่อลดการใช้แรงงานคนในการหาบเกลือ การพัฒนาโรงงานแปรรูปของสหกรณ์เพื่อผลิตสินค้าสปาและเครื่องสำอางจากเกลือทะเลอย่างเต็มรูปแบบและการยกระดับสินค้าเกลือทะเลให้ได้รับการรับรองตราสัญลักษณ์จันการันตีเพื่อรับรองคุณภาพและแหล่งกำเนิดของสินค้าจันทบุรีเพื่อยกระดับสินค้าสู่สากลและสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ซื้ออีกด้วยชวนันท์มาลีรายงานจบข่าวทิติมาอินกล่ำอ่านรับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา 7 นาฬิกาค่ะติดตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วได้ที่ www.thainews.prd.go.th วิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้กู้ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลพระเสด็จสู่แดนสวงไทยทั้งปวงน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิรันดร์ข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์ This is a moment of profound grief for the Kingdom of Thailand. The collective voices of Radio Thailand Chiang Mai join the Thai nation in mourning the passing of our beloved Queen Martha, Her Majesty Queen Sirikit. Her life was a testament to the unwavering service, grace, and deep love for the Thai people. Our humble condolences and thoughts are with His Majesty the King, the royal family, and all the Thai people during this deeply sorrowful time. We will remember her forever. Wanu lisu shi Tami kunewa jama amusa Nima aku tili sango Wanu watsuma aku Pfama ku watu wama tili shikwali pudu Tami kunewa jama Wanu lisu shi za khwazapu Ama he taho lele tili Nima jaja Nima tili sajangoรากฐานสังคมไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจที่เหนียวแน่นของคนไทยในเวลาที่เกิดวิกฤตทางการเมืองพระบารมีของพระเจ้าอยู่หัวก็ทำให้เกิดความสงบและช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9พระราชทานให้กับคนไทยก็ทำให้ผู้ที่น้อมนำมาปฏิบัติมีภูมิคุ้มกันและไม่เกิดความเสียหายพระปฐมบรมราชโองการของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงห่วงใยราชเสมอสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติรัฐบาลไทยประกาศสงครามสแกมเมอร์รัฐบาลจึงได้ประกาศสงครามกับสแกมเมอร์ในฐานะที่สแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติและในวันนี้ผมก็ได้ใช้โอกาสนี้มารายงานความคืบหน้าและเน้นย้ำถึงสิ่งที่เราต้องร่วมกันทำต่อไปรัฐบาลได้จัดตั้งคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีขึ้นมา
โดยมีผมเป็นประธานด้วยตนเองเพื่อให้ทุกหน่วยงานทำงานไปในทิศทางเดียวกันเราได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่าง 15 หน่วยงานหลักทั้งภาครัฐและภาคเอกชนตลอดจนสถาบันการเงินเพื่ออุดช่องโหว่ทางการเงินและตัดเส้นทางเงินของกระบวนการอาชญากรรมเหล่านี้ให้สิ้นซากรวมพลังคนไทยต้านภัยสแปมเมอร์นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีแค่3 ปีความเสียหายจากอาชญากรรมไซเบอร์ของคนไทยพุ่งทะลุถึง 94,000 ล้านบาทหรือเฉลี่ยปีละ 30,000 ล้านบาททุก1 ชั่วโมงเราเสียเงินกว่า 3.4 ล้านบาทให้กับมิจฉาชีพออนไลน์โจรไม่เห็นใจคนอาชีพไหนอายุเท่าไหร่สถานะทางการเงินแบบใดหมอพ่อค้านักธุรกิจนักเรียนแม่บ้านข้าราชการเกษียณทุกคนตกเป็นเหยื่อได้เสมอและวันหนึ่งอาจเป็นคุณหรือคนที่คุณรักเพราะจุดอ่อนร่วมของเหยื่อคือความเร่งรีบขาดสติหรือแม้แต่บางครั้งก็เกิดความโลภจนเกินไปอย่าปล่อยให้การกดคลิกเดียวลิงก์เดียวทำให้โจรยิ้มกว้างวันนี้ถึงเวลาแล้วที่คนไทยทุกคนจะต้องร่วมมือกันสร้างภูมิคุ้มกันอาชญากรรมไซเบอร์ช่วยกันหยุดก่อนที่ภัยไซเบอร์จะทำให้คนที่คุณรักและตัวคุณเองกลายเป็นเหยื่อจากศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่าพัฒนาสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้นันทศิษย์ป่าคารโดยมูลนิธิรักป่าน่านนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานนามนันทศิษย์ป่าคารอันหมายถึงอาคารแห่งความรู้ทุกแขนงของจังหวัดน่านภายในประกอบด้วยห้องนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 แสดงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระผู้ทรงเป็นพลังแห่งแผ่นดินและต้นแบบของความเพียรรถพระที่นั่งอนุสรณ์แห่งการเสด็จเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดารทั่วทุกภูมิภาคของไทยพิพิธภัณฑ์ศาลากลางจังหวัดน่านความทรงจำของอาคารหลังเก่าและการอนุรักษ์สิ่งสำคัญของเมืองน่านเทคโนโลยีกับมนุษย์จุดประกายความคิดสร้างสรรค์สู่การสร้างนวัตกรรมในอนาคตน่านซิมูเลชันแนวทางจัดการขยะที่ยั่งยืนเพื่อตระหนักถึงผลกระทบต่อสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมห้องสมบัติน่านย้อนรอยสู่อดีตและความรุ่งเรืองของนครน่านผ่านเงินตราเครื่องเงินและผ้าทองเปิดให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาหยุดทุกวันจันทร์และวันนักขัตฤกษ์มาร่วมอนุรักษ์สืบสานสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ของเมืองน่านคุณค่าที่น่าภาคภูมิใจเสียงของท่านมีความหมายต่ออนาคตประเทศการเลือกตั้งคือโอกาสสำคัญที่ประชาชนจะได้ร่วมกำหนดทิศทางบ้านเมืองขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งปี 2569 เลือกคนดีเลือกผู้แทนที่ตั้งใจทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนบดีปล่อยให้เสียงของท่านเงียบหายเพราะประชาธิปไตยเริ่มต้นที่การไปใช้สิทธิ์ร่วมกันไปเลือกตั้งอย่างพร้อมเพรียงกันวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 8 โมงเช้าถึง 5 โมงแลงใช้สิทธิ์ใช้เสียงเพื่ออนาคตของประเทศไทยนี่รู้กันไหมสิทธิบัตรทองหรือบัตร30 บาทเป็นสิทธิหลักประกันสุขภาพตามกฎหมายที่ช่วยคุ้มครองคนไทยทุกคนให้เข้าถึงบริการสุขภาพที่จำเป็นโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะครอบคลุมทั้งการรักษาพยาบาลการป้องกันโรคการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์เรียกว่าช่วยให้คนไทยอุ่นใจกันเลยทีเดียวสอบถามเพิ่มเติมสายด่วนสปสช1330
ช้สิทธิบัตรทองหรือบัตร30 บาทอย่าลืมพกบัตรประชาชนเพื่อยืนยันการใช้สิทธิไม่ว่าจะไปรักษารับบริการป้องกันโรคหรือบริการอื่นๆสำหรับเด็กเล็กที่ยังไม่มีบัตรประชาชนใช้ใบเกิดแสดงคู่กับบัตรประชาชนของผู้ปกครองง่ายสะดวกรักษาได้ทันทีสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสช1330นารัฐมาปีใหม่ซื้อจีชมังโงมัญญาคณะรัฐมนตรีไงมีมติยากกว่าอยู่หัวระมองเมื่อเหือนยากุลาซื้อหาหนีซื้อกุญยังไงยิ่งโคยิ่งต้องยาโจทย์ซื้อฉีกว่ายาใบระมองเมื่อเหือแก้ไขปัญหาไงสถานะอาทิตย์เหือสัญชาติไงเอาถ้าเหมือนคนนี้ว่าจะส่งไงอธิบายยากกฎหมายถูกว่าใบระมองเมื่อเหือไงมาตราที่17ไงแห่งพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองไงพอสองมันอยากให้คุณอยากให้หนีตัวอยากหนีซึหนีกวางกันเท่าว่าถ้ามีคนได้ว่าจุลาโซอาทิตย์นี้คือมือจ่าจางงูเป็นยังไงอาทิตย์นี้ว่ามีทะเบียนประวัติคือถูกต้องอยู่ไงอาทิตย์บ้าว่าสารว่ายื่นขอสถานะไงคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายที่ดียินหน้าบ่ดงาอาทิตย์ทยากฎหมายถือว่าบรรดาเป็นไงมาตราที่7ทวีไงแห่งพระราชบัญญัติไงสัญชาติยึดขวงว่าไปเฮอพศยังไง2508ไงเอาถ้ามีคนได้ว่าเฮตาซุงโงไม่ยังไงอาทิตย์นี้เฮอาบามันก็จะเฮอามาไงเอาว่าอยู่ในทะเบียนประวัติบุคคลไงอธิบายว่าไม่มีสถานะทางทะเบียนมาจุดเฮาสามารถยื่นขอสัญชาติไทยที่กรุงเทพมหานครไงยื่นที่สำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองไงอธิบายเราส่วนต่างจังหวัดจะสุบะว่ายื่นต่อในอำเภอตานภูมิลำเนาไงปีขวานวแล้วก็จะบอกว่าอำเภอยี่ที่ยื้อชองไงยื้อเวลางูไม่ยายาว่าเวลาใช้กันยาขนาดถี่เนี่ยขวานยี่นวันยังสิงะอันเดียบเฮนี่มีกับพวกขวานยี่ที่น่าเหียโชฮายี่ซึกูยังไงยึดโขยี่ตัวเหียโชซึกูขอเสือทีนี้ยื้อชองง่าทำไมถึงมาปีใหม่ซึ่งจีเช่าว่าชาวข้าได้เชียร์ขวาบุกอามาสนใจลงโฆษณาทาสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่เอาสถานีวิทยุของมันยังยี่เสียคือเสืออาทิเยยี่สัญญาณก็คือหูยาคือยิบเป้งเที่ยวพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ยังอาทิปัญญาอามาสนใจลงโฆษณาช่องของปัญญาติดต่อที่สวทเชียงใหม่ง่ายยิบเบอร์โทรปัญญาคือ053-276-0685อาทิเย092-246-8579ง่าชาวว่าพระวัฒมาปีใหม่อาทิตย์สุดตาจิงชาวมองว่ายังไงอามุสาจังหวัดเชียงใหม่ค่อยจะมาปีใหม่ปากไก่ฝรั่งที่5ที่นี่ของพวกยังว่า5 3次ที่นี่ซึ่งยี่คนตัวอย่างโฉดซึกูกว่ามาคืออาตุทัดโชดงกับปากกับเมียนเบสพิอาลุมีโดขยันรัวจุดเปลือกจัดสึกความแบบดิต้มแบบอาตุทัดโชบงอาทิยาวพื้นที่หรือตัวจางงูเป็นยังก็ยาระบบไฟดีค่อยนี้มาอนุญาตอยู่ไม่คือมาคืออาตุทัดโชดงอาทิยาปีความวัดตุดสองงูเป็นยังฝ่าฝืนยังคือกลุ่มหมายละชัวยาชัวยาโซดงอาทิบ้างงูเป็นยังมาอาตุชัวอาตุเบียพะมวงงูเป็นยังอาวุธโทแจ้งศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหมอกควานอาทิคือฝุ่นละอองมาคือจังหวัดเชียงใหม่ยี่เบอร์โทรงูเป็นยัง053อาทิตย์112808วิธีมางูเป็นยังสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่ข้อยีดีปีมาทีดีประกาศยี่ฝรั่งอันนี้ประกาศมาก็ตะวันเลยยี่จระฝรั่ง
งองามารีตัวใจนาจะเบิ่งทัดไทยฟราจงเสียขวาบุลาขวาอามาซาอาวลิสุงโอโดซึตขวาเปลาโวงาอาวลิสุงโอโดจามงโอมัญญาโดกุยธาจิ้มหมายดังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดใช่ไหมว่าโดยจะถ้าวิทยุว่ามือจามงโอมัญญายี่ระบบญา AMยิ่งครึ่งความถี่โงปัญญาที่ตัวลี่ยาสิชื่อโฉเฮกว่าโจเนี่ยเฮตัวหลังในแนวปัญญาเฮโฉมุขวานีจีโมติขวาตัวที่มุร้อยเนี่ยนีมุขวานีสามโมกนาทีเนี่ยขวานีนาเนี่ยเจอที่ตัวจะที่ท่าโหFacebook ยี่เพลงว่าเฮสวทจุเยียเชียงใหม่AM 1476กิโลเฮิรตซ์เนี่ยFacebook เฮที่ตัวน่าง่าวันนี้ซึ่งงเป็นอย่างคือนาทีเนี่ยว่านี่นาเนี่ยสังทีเนี่ยมาคือหนีขวาหนีเวลาดงงา
这提举么呀？我听俺你西帕，俺你西帕别么呀？也老么一咋？今年来俺你乌得了西，俺你乌得了西，俺你花西乌咋？这也，这马拉年嘛怎么别年毛多富这里别，不一样哎。那天我别年天下做嘛，做俺你别哇，哦喽，啥可比啊？阿拉这啥苦吃你就个这边，人家我想你们多不啦？人家我想嘛许的哎，一会儿吃了别怎么行啊？谁别对人家那别嘛别去没吃嘛过，那所以年面嘛洗个面嘛你们多个啊，天天嘛洗个，我人家个天天嘛加嘿，阿拉这是我家我咯。阿拉这杂志嘛，啊，我以前嘛问我，这个我以前嘛也最听面做事，每年说遇到了遇到了西嘛，这边一做嘛，一苦做嘛哎，啊就把这呢，人家这出来来救去，这边一个没教，一个啊我呢这个包，啊那个和蛤蟆了花油，没好嘛哎。我天天还连说和马做，还连马过，哎，我天天呢，我啥那个马色嘛，那错，那个一蛤蟆那里花也是，马蛤蟆也没花也是，一年这里止血也是，接着那个学高了教育，那天我慢慢听说天天那，一个阿里边的皮是，那出提出疲劳，你还来说别人喝沙帕别一样哎。而且我把这边我这个跳啊比啊，阿老师对边嘛跳舞是跳舞是你啥腿协助法，哎这里那学前次主要是这里啥腿鼓着你那叫咯，哎这边没跑别走，那我家别走，我你学干嘛去讲我，俺学苗这里讲我。一苗子养，还苗个养我别走。这边啊，听人家我和侬跟那改一些，别走。改一些呢改，跟我姐们呢，他们大名我姐们啊，俺学苗个养我这边走。这边改有怎么个是这个话个？我这边啊，俺你路啊，那把或者嘛，按你落出嘛，杀了过来人那叫写作话我好。我们和没跑，那你说学姐别说，哎，我人家学姐别嘛，应该和别们那，学都也学这讲我别说，啥俺的学姐做这讲我别说，你在我和个呀，那干呢别说，我一抢我别说，也你老把头了嘛，现在老对了，怎么和？这么别啊，我什么没话再活了嘛，挺着做些。那这边个有，一撮便宜有。我这特别啊，阿米从毛毛车做嘛，阿米烧做到，米的学过这个课我先晓得呢，不喝呗。那这边呢，烧做学姐好哎，别多。我人家在没学干嘛讲我别多。我没有一来买那啥子这边咯，哎，我没有一来买别么呀，啊，那你说俺的干个一片，买叶拿来打我，这边的话嘛，哎这边过你说嘛和，抽上俺呢那抽俺呢怎么来比的什么来比啊，那么跑。那年啊，别了，我呢，以往我马老一些，这边好嘛？这边我你说嘛和我没做地，做毛毛线啊。哎，这边我没跑过嘛和俺家扶老天嘛楼梯学过啊，也拉10年嘛，俺家扶老天嘛楼梯呢，也是。跟那边我一出牌这就是摸黑，
这边这铁路毛病啊，这铁路嘛呢，伊拉啊没跑那些家，我女儿没学干嘛教呢？这里边好吗？这边这排骨你说嘛，来干边你的话，伊拉没理解。说个摩托车啊，别嘛按你喜跑过铁路嘛，呢，来边你嘛那的，我一没跑铁路嘛啦，一没跑过嘛呢，我天嘛呢去火车爬这里边，一没跑过嘛呢，你也扶着马路的，这边你喜跑呢，那边个和一没跑个那个样，我这特别我扶了挺没去的喂，所以你说我没做的过，你这做呢，没做。这边我几个比转机主要比拉马票，所以你比你嘛和拉到马票，拉到马票我你说嘛就咋叫？这也分家扶了别嘛说个那也没爬家过比啊。一火烧把家伙比说什么不咯？喽，没跑，说家伙我拿出别的毛病嘛，拿出忙我，拿到忙我，没咯？这隔壁我这学我和那边，没咯？这边你说这么样，我这特别我很拿到。我和那边我十几个了，没去我和那边一来下光，我十几个了，我的路，我在推荐那边坐票，我来下光怎么我的货说我和那个，刚那个讲我慢慢呀，那什么个面吃一在呢用这边咯，这样我一转进去那边。付什么？付冒什么嘛一句，路跑冒什么嘛一句我今年我到了过，一句我这我到边面这在这入到了，那什么啊？我没跑，你别骂我路跑冒什么嘛一句我到了，你来想嘛，没了，说这个。一没爬，你西爬一没爬，火车爬怎么嘛？也那去年也少着了。去年别个你那个那边是这个爬那些，你老个爬那些我慢慢呀，去年没来年我没做第二遍，刚才一头我转接一做饭，你西爬那头我转接扶了，比如这边老妈拼进去，还天天老妈忙啊，毛嘛也拿出毛去。跟那边了，出门拉马票一些，说这也火车爬，也没爬到毛个嘛，也来去年嘛一些，这么样过年说嘛也去年去掉，说这你是爬这么样学和想和一个那个样我，把你就上去，这边几个别个我都可怎么做过，那可得夸做我边我说菜还得带着了，这我找我的杂班情况嘛也你了，找我的杂班，说啥你是怕那的说菜带吃一节着呢，我找我的杂都白呢，这边个说菜，咱们一口火锅子个嘛，都去年嘛，去年嘛特别大的哇，老一年破嘛你们知道。这边一年里边说啥那个说吃过是忙啊，听那你咯。老好去的没去抢嘛多，没跑那个我那几天嘛是穷啊嘛是吧？那我跟那个来讲嘛，那个嘛我那个子穷了嘛，我和穷了嘛多的，那我跟个讲嘛，我嘛我那不多，那个嘛我跟你个来讲我那不多，跟那边一追嘛，一追无法嘛。火去过嘛了掉了嘿，这么火烧跑这么了，火烧跑什么呢？一追了绕我边上嘛，一去年嘛过嘛对的，一年只是提早年六天个年六年，
火烧跑了绝，不然后么爱。这边一追那个，你追过嘛？那嘛个你说，这花确实是我弄我干个那家还，这边个走，你这边火烧花嘛，那我就我爱在呢，我就是这来还得这些话，啊，我对人是唔到呢，个这别的要么是了，这边那会儿跟那谁有的，这边一个。一个嘛做那个，怎么一点唔得了个？这边了，今年我这家头，哦啊，这次和人家还没选举嘛忙啊，阿里学节嘛忙啊，一说咱们一句咱们呢，火烧法我今年的我讲我白的话嘛，这么今年听我家头，3年2年我比啊。那火烧法和这里边的，我当我啊，一当我怎么欺负那种呢？当我怎么这样学这辜负那种，这当我乖我头呢，带起伊了，就带个去，这边头那边呢就带边那火烧法边大家伙乐意。
就这，你若不这么努的音乐，就是个野马，你快是的我，就是个野马，几次雨落，几次地巴，我都不了，可把那思念如丝旁我。光里头，几次几把，三年可把拉丝，是怕的就是，即使是傻逼快乐。我路的，是怕没光里头，几次几把，三年可把拉丝，是怕的就是。即使是傻逼快乐，是怕的就是，即使是傻逼快乐。来的嘛的小妹小伙伴，在呀，那边的些啥？说这都明哎，现在是那边的说啊，新年说，跟我们那么一个酸沙滩说，那边哎，烧陶，啊头专业比说新年回来比回来不新年，俺们啥老出注意说怕手打嘛，俺们一起来别么呀，试试苦瓜煮打嘛哎，维他命 C、维他命 E、贝塔卡罗提你那别么呀。然试试我说新年回来嘛，还吃啥子嘛两个？啊，可好嘛吃子做了，吃子嘛我别样哎，他们跟人家说别别也贝塔卡罗提。啊，什么面嘛？我们讲，要么么事，么么南到买吧嘛，滚面嘛。是呢，他妈的说要么可贴，拉起呢，是呀，马萨普斯，马拉高速，是呢，个嘛是贵开嘛，是呀，么么1 gram， 不个么么是，是呀，么布朗丸，他们讲不里送我和里边个不里是吧？是呀，cantaloupe นื้อเหลือง cantaloupe 意思是ไง是呀，么用切，是呀，么么เขียวสวยสุก么么个เขียวสวย么么个一面嘛。是个他是不老不给，他怎么样试棍头别么样？一西装啊，西凉是呢西凉 Kim， 这边个意思是这种。啊，我们本来提呀，一动一下，去贝塔卡罗提นแบบมาเมียอะไรมาเมียมาอย่างที่ยาแก้วมังกรมะขามเทศมังคุดนี่จีสาลี่听的，这ที่吃子嘛，我们也小伙我说别不行呀，一下面，对嘛的说和说别不行哎，呀，马嘎斯沙利，哎对的，我们也一时嘛做嘛和。是你他妈的说吧，我呀干了事。是你他妈的说我呀吧，马基斯马坎特，是呀我โรงเรียน呀ลูกพรับ是呀สตรอเบอรี่是他妈是呀ส้มโอขาวแตงกวา懂哎，是呀พุทราแอปเปิ้ล真的。他们我们也小伙我说别不行，好多事情啊，阿里帮哎，俺们上一帮我呀维他命 E 说和古木黑的，俺们啥维他命 E 呀可面嘛我们也吃着。维他命 E 面嘛哎，ที่ยาอันนี้มาสุ是呀马基斯马坎特是呀มะม่วงเขียวสวยอีจื是呀มะเขือเทศราชินี是呀มะม่วงเขียวสวยสุกอันมา是呀มะม่วงน้ำดอกไม้สุกอันนี้ดึกเนี่ยที่มา是呀แก้วมังกรสีชมพูสตรอเบอรี่是กล้วยไข่听的อันมาวิตามิน E กูมามีอะไรวิตามิน E ที่มา我们也小伙我这边也我喜欢呢我不多可还是的子啊这里帮哎刚才嘛这个我们也小伙我是挺特别么样啊我过去喜欢呢我衣服不嘛的时候和那边我小伙我一不有那是那米票嘛和那边啊别话我喜欢呢他妈带浪我边呀你把你子拿什么做啊我过去喜欢呢他妈我们也怕带浪我们也你把你子拿个都的么的而且没有我过去下他妈带的和河南我们也是那对了和一入西湖也是那种个吃豆腐锅啊这个咱们上一边小伙伴老出的特别么样哎这样马嘞啊他妈怕抓和人嘎达了马嘞来嘎达别么和人哎当路嘛别哎是你马嘞我特别装备ที่มาคือวิยาทับทีมก็มาคือซื้อไงทับทีมแบบมาคือมาจิ้มหาจาร์ไอที่ยังไม่เนี่ยมาเล่นที่มาแล้วคือมาจุงอ่ะใช่บ้างไงที่เบลไม่เนี่ยตอมลุงมาก็มาแล้วมาเล่นจุดเชลล์แต่ไม่เนี่ยส่วนที่มาพอจะตามไม่เนี่ยมาจิ้มมาจะแก้ไม่เนี่ยมาเล่นก็มาตัวปฏิมันนั่นละอันนี้บ้างไงที่การชาวเขาว่า试แบบที่จะมาตัวนี้จำยังงูจำยังมาแต่ชาวเขาเนี่ยมีเขาที่ผิวไงแต่ไม่เนี่ยอะไรที่จะมาจ้า试ที่มาคือเนี่ยที่การอะไรจะกูจะคือมาช่วยไง一下边嘛呢一度一下度
啊我这个干呀啊历史的哈那么呀啊我说呢不如别么个呀嘛学过对么呀我怎么讲么呀啊我是照顾是我这个啊对我么呀底下边也挺么贵吧底下嘛我的什么照顾啊里底下嘛一度这边呀一度这边也过嘛得皮也过嘛或者40边没提来对嘛也挺嘛的下对面吃这边面吃下天呀啊我的过边呀面吃这我怎么了哎我的怎么和你们小伙呢和看啊说啊这边个小伙我对么个10年啊小伙我和拿来比他半年吧这个拿来比个我们呀怎么可呗这年怎么嘛可没和只花这边和么啊只我别里只别和么啊个看你那么了我们也看你啊我看你么了我们也小伙我啊里面不有抓啊是生啊别我们也啊我10年啊这看我边呀哎这么年的话啊我们起码在啊我在那么多是的话抓和啊的比头婚别么
你生，你我和我仨妻子过一多少来花。发光也难忘来月的。你是我那边发钱子快多人，来快也快多人来月的。哦，谢谢你们，你我和子挂来月。你是花来月的毛三呀子。我别拿我的个来快的嘛，三爷子来月的嘛，三爷子。谢谢你们，你和三年我的多，也别走，老三年也的苗。多谢了，你是我那边翻译的多，别在那翻译前面。多谢了，谢谢你生。你开始。ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต่อไปเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้สมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยแนะนำการรื้อถอนเครนก่อสร้างทางหลวงพิเศษบริเวณถนนพระราม2ถล่มต้องมีผู้เชี่ยวชาญกำกับดูแลเพื่อความปลอดภัยค่าฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเริ่มปรับตัวลดลงเนื่องจากสภาพอากาศถ่ายเทมากขึ้นผู้นำสหรัฐบังคับใช้มาตรการภาษีนำเข้าสินค้ากับ8ประเทศในยุโรปที่อัตรา10%จากการแสดงจุดยืนคัดค้านแผนการที่สหรัฐครอบครองเกาะกรีนแลนด์ศึกแบดมินตันเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์750อินเดียโอเพ่นเดชาพลพัววรานุเคราะห์กับสุพิศราเพียวสามพรานชนะคู่มือหนึ่งของโลกเข้าชิงชนะเลิศได้สำเร็จต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวหมายกำหนดการถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชณพระบรมราชานุสรณ์อำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีพุทธศักราช 2569
เลขาธิการพระราชวังรับพระบรมราชโองการเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมสั่งว่าวันที่ 18 มกราคมเป็นวันคล้ายวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีทางราชการได้จัดให้มีพิธีถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำทุกปีณพระบรมราชานุสรณ์อำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดการดังนี้วันอาทิตย์ที่ 18 มกราคม 2569 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุก องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเวลา 9 นาฬิกาพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุก องคมนตรีผู้แทนพระองค์เดินทางโดยรถยนต์ประเทียบจากกรุงเทพมหานครไปยังพระบรมราชานุสรณ์อำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีเวลา 10:30 นาทีวางพุ่มดอกไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจุดธูปเทียนถวายราชสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วเดินทางกลับการแต่งกายแต่งเครื่องแบบปกติขาวไว้ทุกสำนักพระราชวังวันที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2569สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีชุดสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยวันนี้เสนอตอนพระราชดำริให้เด็กได้โตในสิ่งแวดล้อมที่ดีสารคดีชุดสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นดั่งร่มโพแห่งแผ่นดินพระองค์ทรงตระหนักว่าคุณภาพชีวิตที่ดีของเด็กและเยาวชนจะนำพาไปสู่อนาคตที่ดีของประเทศชาติหนึ่งในพระราชดำริสำคัญคือการส่งเสริมให้เด็กเติบโตในสิ่งแวดล้อมที่ดีซึ่งเริ่มจากระบบนิเวศที่สมบูรณ์และมีคุณภาพทั้งอาหารที่เพียงพอน้ำสะอาดและพื้นที่สีเขียวเพราะทรงเห็นว่าธรรมชาติคือพื้นฐานของการดำรงชีวิตและเป็นครูคนแรกของการเรียนรู้โครงการป่ารักน้ำสะท้อนถึงความเข้าใจในความสัมพันธ์ของป่าและน้ำเมื่อป่ามีความอุดมสมบูรณ์ย่อมก่อกำเนิดน้ำและน้ำคือหัวใจที่หล่อเลี้ยงชีวิตและชุมชนขณะเดียวกันโครงการธนาคารอาหารชุมชนช่วยสร้างความมั่นคงด้านปัจจัยพื้นฐานให้แก่ครอบครัวเมื่อเด็กมีอาหารเพียงพอสุขภาพแข็งแรงทำให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพได้อย่างเต็มที่พระองค์ยังทรงส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพอนามัยเด็กในถิ่นทุรกันดารเพื่อให้ทุกชีวิตเข้าถึงทรัพยากรอย่างเท่าเทียมทั้งด้านกายใจและโอกาสในการเรียนรู้แนวพระราชปณิธานนี้จึงมุ่งแก้ปัญหาในการวางรากฐานของการพัฒนาจากธรรมชาติและมนุษย์อันเป็นเส้นทางสู่การพัฒนาชาติที่มั่นคงและยั่งยืนตลอดไปนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยเปิดเผยการตรวจสอบเหตุเครนก่อสร้างทางหลวงพิเศษบริเวณถนนพระราม 2ถล่มเกิดจากโครงสร้างบกพร่องพร้อมแนะนำการรื้อถอนต้องมีผู้เชี่ยวชาญกำกับดูแลและควรปิดการจราจร1ช่องทางเพื่อความปลอดภัยศาสตราจารย์ดร.อมรพิมานมาศนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าจากการลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุเครนก่อสร้างทางหลวงพิเศษร่วงลงบนถนนพระราม 2พบว่าเกิดจากฐานรองเครนรับน้ำหนักไม่ไหวเนื่องจากแผ่นคอนกรีตมีความบางทำให้ฐานรองเครนไม่สามารถรับน้ำหนักได้จึงเกิดการยุบตัวเสียสมดุลและถล่มลงมาทั้งนี้ในทางวิศวกรรมต้องประเมินฐานรองน้ำหนักให้เหมาะสมเพื่อความปลอดภัยในการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ส่วนขั้นตอนการรื้อถอนเครนหน้างานต้องมีวิศวกรหรือผู้เชี่ยวชาญมากำกับดูแลและควรกำหนดช่วงเวลารื้อถอนและปิดช่องจราจร1ช่องทางเพื่อความปลอดภัยของคนงานและผู้สัญจรใช้รถใช้ถนนในเคสนี้เนี่ยนะฮะฐานรองเครนเนี่ยน่าจะเกิดจากการที่วางตำแหน่งไม่
ต้องก็คือไปวางบนพื้นสะพานซึ่งเป็นพื้นที่มันมีความบางมันอาจจะมีความบกพร่องตรงไหนเราไม่รู้เรารู้แต่ว่ามีความบกพร่องตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยหนึ่งมันมาจากคนมันมาจากของหรือมันมาจากเครื่องจักรผมก็ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่เหตุสุดวิสัยนายอนุทินชาญวิรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในการสัญจรเส้นทางพระราม2รัฐบาลต้องเร่งแก้ไขปัญหาไม่ให้เกิดเหตุเครนก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ร่วงหล่นซ้ำซากอีกโดยสิ่งที่น่ากลัวคือเรื่องโครงสร้างซึ่งเรื่องนี้รัฐบาลไม่สามารถเอาผิดผู้รับเหมาทางแพ่งได้จึงจำเป็นต้องใช้คำสั่งทางปกครองในการให้หยุดก่อสร้างหรือให้ยกเลิกสัญญาซึ่งเป็นขั้นตอนตามกฎหมายน่ากลัวคือเรื่องโครงสร้างเมื่อมันเกิดเหตุซ้ำซากถ้าไปไล่ตามสัญญาทางแพ่งทำอะไรไม่ได้รัฐบาลถึงต้องใช้คำสั่งทางปกครองในการให้หยุดก่อสร้างให้บอกเลิกสัญญามันเป็นเรื่องทางกฎหมายพลตำรวจเอกสำราญ นวลมารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำชับตำรวจจราจรสมุทรสาครและตำรวจทางหลวงอำนวยความสะดวกการจราจรถนนพระราม2ทั้งขาเข้าและขาออกจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายพร้อมเปิดช่องทางเบี่ยงจากทางคู่ขนานเข้าสู่ช่องทางหลักในบางช่วงสวิสาประทุมมารายงานค่าฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเริ่มปรับตัวลดลงเนื่องจากสภาพอากาศถ่ายเทมากขึ้นประกอบกับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อลดจุดความร้อนบรรเทาการสะสมของฝุ่นนายสุรินทร์ วรกิจธรรมรงค์อธิบดีกรมควบคุมมลพิษกล่าวว่าศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศกรมควบคุมมลพิษติดตามสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลพบว่าภาพรวมหลายพื้นที่ค่าฝุ่นปรับตัวลดลงเนื่องจากสภาพอากาศเริ่มเปิดและมีลมพัดมากขึ้นส่งผลให้ฝุ่นละอองระบายออกจากพื้นที่ได้แต่ยกเว้นบางพื้นที่ที่ยังเกินมาตรฐานในระดับสีส้มเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพเช่นเดียวกับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องจากสภาพอากาศที่ถ่ายเทได้มากขึ้นแต่จากการตรวจสอบจุดความร้อนหรือฮอตสปอตยังคงพบจุดความร้อนจากการเผาจากประเทศเพื่อนบ้านและจังหวัดใกล้เคียงเช่นปราจีนบุรีฉะเชิงเทราแต่ยังไม่ส่งผลกระทบต่อกรุงเทพมหานครมากนักเพราะพื้นที่กรุงเทพมหานครไม่พบการเผามีเพียงฝุ่นที่เกิดจากการจราจรเป็นหลักด้านนายราเชน เสียรปะรายะอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรระบุว่าเนื่องจากยังพบจุดความร้อนจากการเผาอ้อยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและการเผาแปลงนารอบกรุงเทพมหานครส่งผลให้เกิดฝุ่นสะสมกรมฝนหลวงและการบินเกษตรจึงปฏิบัติการฝนหลวงโดยใช้เทคนิคเจาะชั้นบรรยากาศและโปรยน้ำแข็งแห้งเพื่อสกัดฝุ่น PM 2.5 อีกทั้งเตรียมเปิดหน่วยปฏิบัติการภาคเหนือที่จังหวัดตากและจังหวัดพิษณุโลกตั้งแต่วันที่1 กุมภาพันธ์นี้เพื่อรับมือฝุ่นที่อาจรุนแรงในช่วงปลายฤดูหนาวและเตรียมเปิดปฏิบัติการในช่วงเวลากลางคืนหากสถานการณ์ฝุ่นกลับมาอยู่ในขั้นวิกฤตชวนันท์ มาลีรายงานไทยและญี่ปุ่นกระชับความร่วมมือด้านเศรษฐกิจโดยไทยขอให้ญี่ปุ่นเพิ่มโควต้านำเข้าไทยและเชิญชวนร่วมลงทุนในอุตสาหกรรมแห่งอนาคตนางสุปจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าได้พบหารือกับนายโอกตากะมาซาโตะเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยหารือเกี่ยวกับแนวทางดำเนินการกระชับความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนในฐานะหุ้นส่วนยุทธศาสตร์อย่างรอบด้านโดยเชิญชวนนักลงทุนญี่ปุ่นขยายการลงทุนในอุตสาหกรรมแห่งอนาคตพร้อมเสนอทบทวนความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจไทยญี่ปุ่นโดยเร็วที่สุดเพื่อตอบโจทย์การค้าในอนาคตเนื่องจากญี่ปุ่นเป็นคู่ค้าสำคัญอันดับที่3ของไทยส่วนไทยเป็นแหล่งสินค้าเกษตรและอาหารที่มีคุณภาพสูงสำหรับญี่ปุ่นอาทิข้าวไก่แปรรูปและอาหารทะเลกระป๋องพร้อมขอให้ฝ่ายญี่ปุ่นสนับสนุนการนำเข้าไทยเพิ่มมากขึ้นตลอดจนขอให้เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นช่วยประสานเทรดดิ้งเฟิร์มสัญชาติญี่ปุ่นในไทยเพื่อช่วยกระจายสินค้าไทยไปยังเครือข่ายของบริษัทที่มีทั้งในญี่ปุ่นและทั่วโลกสำหรับในด้านการลงทุนญี่ปุ่นเป็นนักลงทุนอันดับ1ของไทยมาอย่างต่อเนื่องโดยมีบริษัทญี่ปุ่นลงทุนในไทยเกือบ 6,000 รายจึงเชิญชวนนักลงทุนและสตาร์ทอัพญี่ปุ่นเข้ามาลงทุนหรือแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เพิ่มเติมในไทยโดยเฉพาะอุตสาหกรรมแห่งอนาคตกกต.ออกระเบียบว่าด้วยการคัดค้านการออกเสียงประชามติให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงในแต่ละหน่วยออกเสียงสามารถยื่นร้องคัดค้านผลการออกเสียงต่อกกต.จังหวัดหรือเอกอัครราชทูตได้ภายใน48ชั่วโมงสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเผยแพร่ระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ว่าด้วยการคัดค้านการออกเสียงประชามติพุทธศักราช 2569 กรณีมีการกระทำที่ทำให้การออกเสียงประชามติไม่ได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรมหรือมีคำร้องเรียนการออกเสียงทั้งในและนอกราชอาณาจักรโดยให้อำนาจคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดหรือกกต.จังหวัดเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่ตั้งคณะกรรมการไต่สวนคำคัดค้านการออกเสียงประชามติกรณีมีคำคัดค้านหรือมีความปรากฏว่าการออกเสียงไม่เป็นไปด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมสอบสวนตรวจค้นรวบรวมพยานหลักฐานวินิจฉัยชี้ขาดซึ่งสามารถเรียกบุคคลมาเป็นพยานรวมถึงทำงานร่วมกับตำรวจฝ่ายปกครองในกรณีต้องมีการตรวจค้นและเสนอให้มีการเปิดหีบนับคะแนนออกเสียงใหม่ทั้งนี้คณะกรรมการไต่สวนจะต้องสรุปสำนวนให้แล้วเสร็จภายใน12วันหากยังไม่แล้วเสร็จสามารถขอขยายเวลาไต่สวนได้อีก2ครั้งครั้งละ3วันสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ร้องคัดค้านการออกเสียงประชามติจะต้องเป็นผู้มีสิทธิ์ออกเสียงในหน่วยออกเสียงที่จะยื่นคัดค้านโดยให้ยื่นคำคัดค้านต่อผู้อำนวยการกกต.จังหวัดหรือเอกอัครราชทูตในแต่ละประเทศด้วยตัวเองหรือมอบอำนาจให้ผู้อื่นดำเนินการแทนภายใน48ชั่วโมงนับแต่การลงคะแนนออกเสียงประชามติสิ้นสุดและหากคำคัดค้านไม่สมบูรณ์ให้ผู้ร้องคัดค้านแก้ไขเพิ่มเติมในระยะไม่เกิน1วันเกาะติดเลือกตั้ง 69 และการออกเสียงประชามติร่วมสร้างประเทศไทยร่วมใจไปเลือกตั้งกกต.เปิดช่องให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งสามารถแจ้งเหตุผลจำเป็นกรณีที่หากวันเลือกตั้งติดภารกิจสำคัญจนไม่สามารถไปลงคะแนนได้เพื่อรักษาสิทธิทางการเมืองไว้โดยกำหนดระยะเวลาให้แจ้งเหตุได้ช่วง7วันก่อนวันเลือกตั้งหรือ7วันหลังวันเลือกตั้งเท่านั้นแบ่งเป็นช่วงที่1ระหว่างวันที่1ถึง7กุมภาพันธ์2569และช่วงที่2ตั้งแต่วันที่9ถึง15กุมภาพันธ์2569สำหรับช่องทางการแจ้งเหตุสามารถทำผ่านระบบออนไลน์ได้ตลอด24ชั่วโมงทั้งผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote และเว็บไซต์ boraservice.bora.dopa.go.th หรือทางไปรษณีย์ด้วยการส่งจดหมายลงทะเบียนถึงนายทะเบียนอำเภอท้องถิ่นที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหากไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งและไม่ได้แจ้งเหตุภายในระยะเวลาที่กำหนดจะถูกจำกัดสิทธิทางการเมืองเป็นเวลา2ปีนับจากวันเลือกตั้งวันนี้มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวออกให้บริการประชาชนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่หมู่6บ้านนาอ่อนตำบลศพป่องอำเภอปางมะผ้าจึงขอเชิญชวนประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวไปรับบริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆแสนอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงไทยทั้งปวงหมองมนก่นร่ำให้พระผู้เสด็จสู่ฟ้าสวรรคาลัยแนบดวงใจตามพระบาททุกชาติภพปวงประชาน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ชีวิตมนุษย์มีสุขมีทุกข์ดีใจเสียใจผ่านอุปสรรคและปัญหามากมายในแต่ละวันสงบนิ่งแล้วย้อนมองตัวเองวันนี้วันพระน้อมนำธรรมะสู่ชีวิตเตือนสติคนไทยทั้งชาติสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยขณะนี้เวลา 7:19 น.ขออภัยครับขณะนี้เวลา 7:15 น.ต่อไปรับฟังข่าวต่างประเทศครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐเปิดเผยผ่านสื่อสังคมออนไลน์ Truth Social ประกาศบังคับใช้มาตรการภาษีนำเข้าสินค้าที่อัตรา10%กับ 8ประเทศในยุโรปอาทิเดนมาร์กฝรั่งเศสอังกฤษและเยอรมนีเพื่อเป็นการตอบโต้ที่ประเทศเหล่านี้แสดงจุดยืนคัดค้านแผนการที่สหรัฐจะครอบครองเกาะกรีนแลนด์โด
ดยจะเริ่มบังคับใช้ในวันที่1กุมภาพันธ์นี้จากนั้นจะปรับเพิ่มขึ้นเป็น25%ในวันที่1มิถุนายนและยังบังคับใช้ต่อไปจนกว่าสหรัฐจะสามารถบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับการซื้อเกาะกรีนแลนด์ทั้งนี้ประธานาธิบดีทรัมป์เน้นย้ำหลายครั้งว่าเกาะกรีนแลนด์มีความสำคัญอย่างมากสำหรับความมั่นคงของสหรัฐเนื่องจากเกาะแห่งนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ในภูมิภาคอาร์กติกและมีแหล่งแร่ธาตุขนาดใหญ่สำนักข่าวต่างประเทศรายงานโดยอ้างการเปิดเผยของอายาตอลลอฮ์อาลี คาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านที่กล่าวหาว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐเป็นผู้ปลุกปั่นให้เกิดเหตุการณ์ชุมนุมประท้วงอย่างรุนแรงในหลายพื้นที่ของประเทศอิหร่านที่เริ่มขึ้นเมื่อวันที่28ธันวาคมปีที่แล้วซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายพันรายและสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินสาธารณะเป็นวงกว้างผู้นำสูงสุดอิหร่านยังเน้นย้ำว่ารัฐบาลอิหร่านจะไม่ทำให้ประเทศเข้าสู่สงครามและจะไม่ปล่อยให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ประท้วงรุนแรงครั้งนี้ทั้งในและนอกประเทศลอยนวลไปได้ทั้งนี้สำนักข่าวสิทธิมนุษยชนซึ่งมีสำนักงานอยู่ในสหรัฐเปิดเผยว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ประท้วงรุนแรงในอิหร่านอยู่ที่อย่างน้อย 3,090 รายและมีผู้ประท้วงถูกจับกุมตัวมากกว่า 22,000 คนกระทรวงกลาโหมไต้หวันออกแถลงการที่ประนามกรณีที่พบอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนสอดแนมของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนจำนวน1 ลำบินผ่านน่านฟ้าของหมู่เกาะปราตัสซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทระหว่างไต้หวันกับจีนในทะเลจีนใต้เมื่อวันที่17มกราคมที่ผ่านมาพร้อมเน้นย้ำว่าการกระทำดังกล่าวถือเป็นการยั่วยุรวมทั้งยังเป็นบ่อนทำลายสันติภาพเสถียรภาพในภูมิภาคอย่างร้ายแรงกระทรวงกลาโหมไต้หวันยังให้คำมั่นว่ากองทัพไต้หวันจะยังคงเฝ้าระวังและดำเนินการตรวจสอบอย่างเข้มงวดต่อไปรับฟังข่าวกีฬาค่ะศึกแบดมินตันวอร์ทัวร์ซุปเปอร์750อินเดียโอเพ่น2026ที่กรุงนิวเดลีประเทศอินเดียในรอบก่อนรองชนะเลิศหญิงเดี่ยวเมย์รัตนกอินทนนท์มือวางอันดับ7ของรายการมืออันดับ8ของโลกแพ้ให้กับอันแซยองมืออันดับ1ของโลกชาวเกาหลีใต้0-2 เกม11-21 และ7-21รัตนกคว้ารองแชมป์มาครองสำหรับโปรแกรมถัดไปของรัตนกอินทนนท์จะเดินทางไปป้องกันแชมป์ในรายการวอร์ทัวร์ซุปเปอร์500อินโดนีเซียมาสเตอร์2026ระหว่างวันที่ 20-25 มกราคมที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียด้านคู่ผสมเดชาพลภัวรานุเคราะห์กับสุพิศราเพียวสามพรานคู่มืออันดับ3ของโลกช่วยกันเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตบเอาชนะเฟิงหยางเจ๋อกับหวงตงปิงคู่มืออันดับ1ของโลกจากจีน2-1 เกม16-21 21-19 21-16ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศได้สำเร็จเทนนิสอาชีพชาย ATP Challenger ทัวร์รายการบางกอกโอเพ่น Challenger สนาม2ระดับ Challenger 75ที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานีในรอบชิงชนะเลิศชายเดี่ยวแม็กซิมัส พราพลโจรหนุ่มลูกครึ่งไทยออสเตรเลียที่ได้ไวการ์ดหรือสิทธิพิเศษเข้าร่วมการแข่งขันเดินทางมาไกลถึงรอบชิงชนะเลิศก่อนแพ้ให้กับพรมาตินทิฟฟอนจากสเปน1-2 เซตแม็กซิมัสได้รองแชมป์รับเงินรางวัล $9,600 สหรัฐหรือประมาณ 340,000 บาทและคะแนนสะสมอันดับโลก74คะแนนการแข่งขันฟลอร์บอลเบนโวฟลอร์บอลแชมเปี้ยนชิพ2026รอบคัดเลือกที่ประเทศนิวซีแลนด์ทีมฟลอร์บอลไทยอยู่ในสาย G ร่วมกับออสเตรเลียญี่ปุ่นเกาหลีใต้และฮ่องกงโดยนัดแรกทีมไทยเอาชนะฮ่องกงมาได้42-2นัดที่2เอาชนะออสเตรเลีย10-2และนัดที่3ชนะญี่ปุ่น7-4 ประตูสำหรับนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มทีมชาติไทยเสมอกับทีมชาติเกาหลีใต้4-4ทำให้ทีมฟลอร์บอลไทยทำผลงานชนะ3เสมอ1เป็นที่1ของกลุ่มเข้าไปเล่นนัดชิงชนะเลิศในวันที่19มกราคมนี้และได้สิทธิ์คว้าตั๋วไปเล่น World Cup แมตช์ชิงแชมป์โลกที่ประเทศฟินแลนด์ในช่วงปลายปีนี้อีกด้วยการแข่งขันจักรยานประเภทเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี2569ที่เขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนางสาววริษฐาสงวนเสริมศรีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดการแข่งขันด้วยผลเสือภูเขาครอสคันทรีรุ่นประชาชนชายที่1เป็นของพลฉัตรนาคทองคำทีมจักรยานกองทัพอากาศคมเวลา1ชั่วโมง 7.13 นาทีรุ่นอายุไม่เกิน23ปีชายที่1เป็นของวรพลเมืองสุขทีมราชนาวีเวลา1ชั่วโมง 7.59 นาทีและรุ่นประชาชนหญิงที่1ได้แก่วรินทร์เพชรประพันธ์ทีมเรนโซ่ไซคลิงทีมเวลา1ชั่วโมง 7.07 นาทีรุ่นอายุไม่เกิน23ปีหญิงที่1เป็นของปิ่นพักเชียงสวนจากทีมรอยัลไทยนาวีคอร์ไซคลิง
เวลา1 ชั่วโมง 12.13 นาทีสำหรับวันนี้เป็นการแข่งขันจักรยานประเภทถนนรายการโรดเรสพิจิตร กัญจนากุลรายงานต่อไปรับฟังพยากรณ์อากาศค่ะพยากรณ์อากาศ24 ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนบนและลาวตอนบนส่วนภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยบางแห่งเนื่องจากมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกรวมทั้งระวังอันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากสภาพอากาศแห้งไว้ด้วยสำหรับภาคใต้มีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อนปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้โดยคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตรขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือไว้ด้วยฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมากเนื่องจากการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ไม่ดีและมีลมอ่อนพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 14-20 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 3-12 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 15-22 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 7-14 องศาเซลเซียสภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุด 19-21 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่โดยมีฝน10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ1 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและพัทลุงอุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นประมาณ1 เมตรตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไปลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงากระบี่และตรังอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า1 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่โดยมีฝน10%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียสสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 9:15 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1 เมตร 33 เซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา 1:42 นาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง72 เซนติเมตรวันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:29 นาทีกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:11 นาที1 นาทีกับกปท.การหยุดรถหรือการจอดรถในทางเดินรถผู้ขับรถต้องให้สัญญาณไฟก่อนจะหยุดหรือจอดในระยะไม่น้อยกว่า30 เมตรการจอดรถทางด้านซ้ายของทางเดินรถต้องจอดรถขนานชิดขอบทางหรือไหลทางในระยะห่างไม่เกิน25 เซนติเมตรห้ามหยุดรถในบริเวณในช่องทางเดินรถเว้นแต่หยุดชิดขอบทางด้านซ้ายของทางเดินรถในกรณีไม่มีช่องเดินรถประจำทางบนทางเท้าบนสะพานหรือในอุโมงค์ในทางร่วมทางแยก
ในเขตที่มีเครื่องหมายจราจรห้ามหยุดรถตรงปากทางเข้าออกของอาคารหรือทางเดินรถในเขตปลอดภัยและในลักษณะการกีดขวางการจราจรการหยุดรถหรือการจอดรถในทางเดินรถนอกเขตเทศบาลผู้ขับรถต้องหยุดรถหรือจอดรถให้ผู้อื่นเห็นได้ในระยะไม่น้อยกว่า150เมตรค่ะด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมรู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอคำว่าทาตรีตอนที่2คำว่าทาตรีเขียนทอทงสระอาต่อเต่ารอเรือสระอีแปลว่าผู้ค้ำจุนหญิงผู้ค้ำจุนมารดาหมายถึงแม่นมคือผู้ที่ให้นมแทนมารดาแม่นมเป็นผู้เลี้ยงดูให้ชีวิตแก่ทารกกวีจึงนำคำว่าทาตรีมาเปรียบพระมหากษัตริย์ว่าทรงเป็นผู้เลี้ยงดูข้าราชบริพารและราษฎรประดุจแม่นมดังในกาบเหเรือพระนิพนธ์พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์กล่าวถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชดังนี้พระวงศ์องค์อิสราชเสนามาศราษฎรพร้อมรักภูธรภูทะเรศเลี้ยงเยี่ยงทาตรีผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่ www.orst.go.th สาระนานากับสารานุกรมไทยวันนี้เสนอตอนโรค SLE โรค SLE ที่คนไทยรู้จักกันในชื่อโรคพุ่มพวงโรค SLE เป็นโรคเรื้อรังชนิดหนึ่งที่มีการอักเสบเกิดขึ้นกับอวัยวะเกือบทุกส่วนของร่างกายสาเหตุของโรคยังไม่ทราบแน่ชัดแต่ลักษณะสำคัญที่พบในผู้ป่วยโรคนี้คือระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานผิดไปจากปกติโดยมีการสร้างสารภูมิต้านทานหรือแอนติบอดีต่อต้านเซลล์เนื้อเยื่อของตนเองซึ่งนำไปสู่ความเจ็บป่วยจนถึงขั้นเสียชีวิตได้สำหรับคนไทยพบโรคนี้ได้บ่อยกว่าต่างประเทศและความรุนแรงของโรคสูงกว่าคนผิวขาวติดตามเพิ่มเติมและฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook, YouTube, Line และ Instagram @ สารานุกรมไทยและ www.saranukromthai.or.th สำหรับช่วงที่2ติดตามรับฟังช่วงสร้างบ้านแปลงเมืองวันนี้จะวิเคราะห์เกี่ยวกับการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทยในปีที่ผ่านมาโดยนายวิกรมกรมดิษฐ์ค่ะการปฏิบัติราชการนั้นไม่ว่าจะเป็นงานส่วนใดในตำแหน่งหน้าที่ใดก็ล้วนมีผลต่อชาติบ้านเมืองและประชาชนทั้งสิ้นข้าราชการทุกฝ่ายทุกระดับไม่ว่าจะทำการใดจึงต้องคิดให้ดีให้รอบด้านโดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นทั้งในระยะสั้นระยะยาวเสียก่อนแล้วปฏิบัติงานทุกอย่างให้ถูกต้องเหมาะสมด้วยสติปัญญาความสามารถและใจที่สุจริตเป็นธรรมพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพรหมธิดาทิพยานนท์บรรณาธิการข่าวธิติมาอินกล่ำและยุทธพรบานเย็นอ่านโอ้ยใครมาเผาอะไรแถวนี้ทั้งควันทั้งฝุ่นเต็มไปหมด ก็หมู่บ้านเรานี่แหละโอ้ยเขาพากันเผาขยะต่อสั่งฟางข้าวเช้าก็เผาเย็นก็เผาอีกไหนจะเด็กวัยรุ่นขับรถแข่งกันทั้งวันไม่รู้จะทำยังไงแล้วนั่นน่ะสิเอางี้เราต้องไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านจะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหานี้ล่ะอย่าปล่อยให้ฝุ่นทำลายชีวิตมาร่วมกันคิดลดมลพิษกันเถอะครับเมื่อความสุขของคนเราไม่เท่ากันและที่มาของความสุขก็แตกต่างกันการได้เป็นจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ต่างๆเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจนเห็นผลเป็นรูปธรรมเช่นปัญหาลำคลองปัญหาขยะปัญหาการจราจรช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสผ่านโครงการจิตอาสาพระราชทาน 904 ที่ทำให้เห็นมุมมองใหม่เห็นคุณค่าของทุกชีวิตเป็นโครงการดีๆที่สร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ขึ้นแจ้งเตือนจากธนาคารบัญชีคุณมีความเสี่ยงกรุณากดลิงก์ยืนยันด่วนระวังข้อความแจ้งเตือนจากธนาคารบอกว่าบัญชีมีความเสี่ยงถูกอายัดหรือบอกว่าคุณได้รับรางวัลอย่าเพิ่งคลิกนี่อาจเป็นฟิชชิงกลโกงออนไลน์หลอกให้กดลิงก์หลอกเอารหัสผ่านและเงินในบัญชีธนาคารจะไม่ขอรหัสผ่านไม่ขอข้อมูลส่วนตัวทางลิงก์จำให้ขึ้นใจรู้ทันฟิชชิงคิดก่อนคลิกตรวจสอบก่อนโอน
ท่านผู้ฟังครับในช่วงสร้างบ้านแปลงเมืองโดยคุณวิกรมกรมดิษฐ์วันนี้จะวิเคราะห์เกี่ยวกับการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทยในปีที่ผ่านมาขอเชิญติดตามรับฟังครับสร้างบ้านแปลงเมืองโดยวิกรมกรมดิษฐ์สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ Happy New Year ก็ยังคงจะเป็นคำทักทายของสังคมของคนเราถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านเข้ามาเกือบ2 อาทิตย์แล้วแต่บรรยากาศของปีใหม่นั้นก็คงยังติดพันมาให้ถึงวันนี้ผมมีโอกาสได้ไปฉลองวันปีใหม่กับทางเจ้าหน้าที่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งทุกห้องเต็มหมดทุกคนมีความสุขเพราะว่าไม่ใช่แค่เงินเดือนแต่เป็นทั้งโบนัสซึ่งแต่ละคนก็จะได้กันทั้งประเทศฉะนั้นช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเรียกว่าโอกาสและความสุขที่ดีที่สุดของร้านและก็ทุกๆคนที่มีทั้งเงินจากเงินเดือนโบนัสแล้วก็ร้านค้าร้านขายต่างๆก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเอาเงินทั้งปีที่ได้มารวมกันและเอาไปใช้ฉะนั้นความสุขครับของทุกๆคนไม่ใช่แค่คนไทยอันนี้เป็นทั่วโลกอันนี้ก็จะถือว่าเป็นความสุขที่สุดก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนนั้นนอกจากความสุขแล้วก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยวันนี้เรื่องการดื่มแล้วขับอันนั้นก็ถือว่าเป็นความอันตรายอันที่สองนั้นถ้าดื่มมากไปกับคนที่สุขภาพไม่ดีอันนี้ก็ถือว่าจะสร้างภาระและปัญหาสุขภาพให้กับทุกคนเอาละครับเราก็คงต้องไปคุยกันต่อแล้วว่าเรื่องปัญหาปากท้องของเมืองไทยนั้นก็ขึ้นอยู่กับการเติบโตของทางด้านเศรษฐกิจไทยนั้นไม่ใช่เพิ่งมาเป็นแบบนี้แต่เป็นแบบนี้มาหลายปีแล้ว30-40 ปีเราก็มีประเด็นว่าการเติบโตด้านเศรษฐกิจของเรานั้นไม่สูงเลยเพราะอย่างที่ผมข่าวที่แล้วพูดว่าเรานั้นยังไปยึดติดอยู่กับภาคเกษตรที่มีรายได้ต่ำคนในภาคเกษตรมีอยู่ประมาณ30กว่าเกือบ 40% ของประชากรแรงงานทั้งหมดในประเทศไทยแต่ตัวเลขที่ได้จากภาคเกษตรมานั้นก็มีแค่ประมาณ 9% เท่านั้นเองซึ่งคนอยู่ในภาคเกษตรก็จนบักโกกหรือแม้กระทั่งภาคการท่องเที่ยวที่เรานั้นมันเป็นฤดูร้อนฤดูฝนคนก็จะไม่ค่อยมาแต่หลังฤดูฝนไปแล้วเป็นฤดูหนาวนั้นประเทศไทยก็จะมีคนมาเที่ยวเยอะที่สุดเพราะฝนก็ไม่ตกอากาศก็ไม่ร้อนและไม่ว่าจะเป็นเกาะแก่งต่างๆก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแต่พอเริ่มเข้าเดือนมีนาแล้วอากาศก็ร้อนและที่สำคัญเรื่องโลกร้อนนั้นก็เพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆการที่โลกร้อนขึ้นแล้วเวลาฤดูฝนตกหนักขึ้นอันนี้ก็ส่งผลกระทบให้กับเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากแล้วครับประเทศไทยเราวันนี้จะยุ่งขนาดไหนในช่วงสั้นๆของปีแต่ส่วนที่เหลือของปีนั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้เช่นอุตสาหกรรมไม่มีฤดูไม่มีเวลาที่จะไปหยุดทุกอย่างขึ้นอยู่กับใบสั่งซื้อมีเยอะเขาก็จะผลิตกันทั้งวันทั้งคืนในนิคมอมตะมีโรงงานกว่า200โรงงานครับทำงาน24ชั่วโมงและไม่มีวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดก็จะมีแค่วันปีใหม่วันสงกรานต์2อันนี้เป็นหลักนอกนั้นก็จะทำทั้งวันทั้งคืนหรือก็จะทำทั้งปี
ฉะนั้นนี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำให้ประเทศจีนซึ่งเมื่อก่อนนี้ยากจนข้นแค้นเหลือเกินก็ประสบกับความสำเร็จในการพัฒนาประเทศนั่นเองเราคงต้องไปคุยกันต่อในคราวหน้าแล้วล่ะครับขอบพระคุณทุกคนครับสวัสดีครับฮัลโหลว่าไงเพื่อนกำลังขับรถอยู่เลยนะนี่จะขึ้นทางด่วนแล้วนะนี่คุณขับไปคุยไปจับพวงมาลัยมือเดียวแบบเนี้ยเดี๋ยวก็เกิดอุบัติเหตุหรอกรู้ไหมคุยโทรศัพท์เวลาขับรถเนี่ยเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุมากกว่าปกติ5 เท่าเลยนะคะไหนจะเสียสมาธิปฏิกิริยาตอบสนองก็ช้าลงจะเหยียบเบรกจะบังคับพวงมาลัยเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินก็จะช้าลงกว่าปกติ 0.5 วินาทีเลยนะคะคุณอุ๊ยจ้าเลิกแล้วต่อไปนี้ขับรถจะไม่คุยโทรศัพท์แล้วจ้าท่านผู้ฟังคะกรมวิชาการเกษตรเปิดตัวโครงการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้านการเกษตรคาร์บอนต่ำแลดอกนางพญาเสือโคร่งเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรและยกระดับมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยติดตามรับฟังจากรายงานนี้ค่ะปัจจุบันการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้านการเกษตรคาร์บอนต่ำถือเป็นหนึ่งในรูปแบบของการท่องเที่ยวที่กำลังได้รับความนิยมจากประชาชนโดยเป็นการผสมผสานระหว่างการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่สร้างสรรค์และความรับผิดชอบเพื่อลดคาร์บอนฟุตปริ้นท์ให้ได้มากที่สุดซึ่งการท่องเที่ยวในลักษณะดังกล่าวนอกจากลดผลกระทบต่อภาวะโลกร้อนแล้วทำให้ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ขึ้นและส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรอีกทั้งยังสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับท้องถิ่นส่งเสริมวิถีชีวิตเดิมสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในพื้นที่และยังสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆโดยเฉพาะการยกระดับมาตรฐานการท่องเที่ยวซึ่งกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ความสำคัญผ่านการขับเคลื่อนโครงการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้านการเกษตรคาร์บอนต่ำและดอกนางพญาเสือโคร่งณศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ขุนวางตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นายรพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์อธิบดีกรมวิชาการเกษตรกล่าวว่ากิจกรรมดังกล่าวจะช่วยขับเคลื่อนงานภาคการเกษตรให้มีความหลากหลายมิติโดยศูนย์วิจัยหลวงเชียงใหม่หน่วยย่อยขุนวางจะเป็นศูนย์การเรียนรู้สร้างความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศและสร้างความหลากหลายทางชีวภาพเชื่อมโยงการท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำและเป็นการส่งเสริมการลดการเผาในภาคการเกษตรลดการเกิดปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่ภาคเหนืออีกด้วยงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวโลคาร์บอนหรือว่าการท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำด้วยซึ่งเราก็มีเป้าหมายที่จะลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือพูดง่ายๆว่าลดการเผา PM 2.5 เพื่อที่จะส่งเสริมให้การท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนี่ยมีความสมบูรณ์ทางนิเวศวิทยามากยิ่งขึ้นสำหรับเส้นทางท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้านการเกษตรการท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำและดอกนางพญาเสือโคร่งอธิบดีกรมวิชาการเกษตรย้ำว่ามีจุดไฮไลท์สำคัญ7จุดได้แก่ศาลารถพระที่นั่งโรงผลิตหัวมันฝรั่งระบบแอโรโปนิกศาลาชมวิวอุโมงค์ต้นนางพญาเสือโคร่งแปลงปลูกพืชผสมผสานโรงแปรรูปกาแฟและต้นไม้ทรงปลูกของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขณะเดียวกันกรมวิชาการเกษตรได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายตั้งเป้าขยายพันธุ์ต้นนางพญาเสือโคร่งในจังหวัดเชียงใหม่ให้ได้1 ล้านต้นซึ่งปีที่ผ่านมาได้ดำเนินการในพื้นที่สูงไปแล้วกว่า 100,000 ต้นและตั้งเป้าหมายขยายพันธุ์ต้นนางพญาเสือโคร่งอีก1 ล้านต้นภายในระยะเวลา2 ปีเพื่อสร้างแนวไม้ดอกไม้ประดับบนพื้นที่สูงและสร้างอัตลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่เชื่อมโยงธรรมชาติวัฒนธรรมและวิถีชีวิตชุมชนสร้างรายได้เสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากบนพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนท่องเที่ยวเชิงเกษตรสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือในการขยายการปลูกต้นนางพญาเสือโคร่งซึ่งถือว่าเป็นดอกซากุระของเมืองไทยในพื้นที่ขุนวางและแม่จอหลวงก็เป็นจุดชมวิวเป็นจุดท่องเที่ยวที่พี่น้องประชาชนชาวไทยเข้ามาสัมผัสทุกปีนี้กรมวิชาการเกษตรมีโครงการดีๆต่อเนื่องจากจังหวัดเชียงใหม่ที่เมื่อปีที่แล้วเราได้จับมือกับจังหวัดเชียงใหม่ในการขยายต้นพันธุ์นางพญาเสือโคร่ง1 ล้านต้นปีนี้กรมวิชาการเกษตรก็จะขยายอีก1 ล้านต้นเพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคการเกษตรคาร์บอนต่ำให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยต่อไปการดำเนินงานดังกล่าวจะเป็นการต่อยอดการพัฒนาไม้ดอกเมืองหนาวและเพิ่มมูลค่าการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ควบคู่กับการวิจัยและพัฒนาเกษตรกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมประชาชนที่สนใจสามารถท่องเที่ยวด้านการเกษตรคาร์บอนต่ำได้ทุกวันณศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่
หน่วยย่อยขุนวางตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ชวนันท์มาลีรายงานจังหวัดกำแพงเพชรเตรียมจัดงานมหกรรมการประกวดโคบรามันระดับประเทศนำเสนอศักยภาพโคเนื้อไทยที่ได้มาตรฐานระดับโลกเพื่อส่งเสริมการผลิตโคเนื้อของจังหวัดกำแพงเพชรต่อยอดให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านอุตสาหกรรมอาหารของประเทศรับฟังรายละเอียดได้จากรายงานนี้ค่ะโคเนื้อถือเป็นศาสตร์เศรษฐกิจที่สำคัญของไทยปัจจุบันภาครัฐและภาคเอกชนมีการร่วมมือกันเพื่อที่จะปรับปรุงโคเนื้อภายในประเทศให้เป็นเนื้อโคคุณภาพสูงนายสดุดีพุทธังปลัดจังหวัดกำแพงเพชรเปิดเผยว่าเพื่อเป็นการส่งเสริมการผลิตโคเนื้อของจังหวัดกำแพงเพชรต่อยอดให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านอุตสาหกรรมอาหารของประเทศจังหวัดกำแพงเพชรจึงเตรียมจัดงานมหกรรมการประกวดโคบรามันระดับประเทศคล่องคลุ้งบรามันโชว์เคส 2026 เพื่อโชว์ศักยภาพฟาร์มโคเนื้อไทยที่ได้มาตรฐานระดับโลกกำแพงเพชรของเราต่างอำเภอแต่ละอำเภอเนี่ยนอกจากเรื่องธรรมชาติสวยงามเรื่องโบราณสถานแล้วนะครับเราจะมีฟาร์มโคนะครับระดับประเทศในการที่เลี้ยงแล้วก็ได้ถ้วยพระราชทานต่างๆมากมายคือดีเจแลนด์ฟาร์มครับเมื่อมีความคิดที่เราอยากจะเปิดของดีนะครับเราก็จะมีโครงการว่าอยากจะทำการประกวดชิงถ้วยพระราชทานเลยนะครับทำถึงขนาดที่เป็นระดับการประกวดระดับประเทศซึ่งวันกำหนดจัดงานของเราเนี่ยครับก็จะเริ่มการจัดงานในวันที่23ถึง26มกราคม2569นี้นะครับการสถานที่จัดงานก็ที่ดีเจแลนด์อำเภอคลองขลุงครับวันนี้เราจัดเตรียมงานนะครับในการดำเนินงานเนี่ยเพื่อจะให้เป็นการประกวดระดับสากลก็นำการขับเคลื่อนโคไทยก้าวสู่การเป็นที่ยอมรับระดับโลกอย่างแท้จริงด้านนายทวชชัยแถวทาธรรมปศุสัตว์จังหวัดกำแพงเพชรกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานซึ่งนอกจากจะเป็นการสนับสนุนให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคได้รับองค์ความรู้และนวัตกรรมการผลิตโคเนื้อคุณภาพสูงยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรอีกด้วยจุดประสงค์ของงานนะครับก็จะเป็นการพัฒนาองค์ความรู้ยกระดับนะครับสายพันธุ์โคเนื้อภายในประเทศของเราแล้วก็เผยแพร่องค์ความรู้ที่ถูกต้องนะครับตามหลักมาตรฐานสากลให้เกษตรกรมีความเข้าใจในแนวทางการพัฒนาพันธุ์โคเนื้อซึ่งตรงความต้องการของตลาดโลกนะครับแล้วก็เพื่อเป็นเวทีนะครับในการสาธิตและถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านนวัตกรรมปศุสัตว์และการจัดการฟาร์มโคเนื้อสมัยใหม่นอกจากนั้นแล้วนะครับยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับการท่องเที่ยวภายในจังหวัดของเราด้วยนะครับแล้วก็สร้างความยั่งยืนให้กับวงการโคเนื้อสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่มั่นคงนะครับถ้าเราผลิตโคเนื้อคุณภาพสูงได้เยอะขึ้นเราก็สามารถที่จะส่งออกเนื้อโคเหล่านั้นไปยังต่างประเทศสร้างรายได้ให้กับประเทศชาติอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับการจัดงานคลองขลุงบาร์มันโชว์เคส 2026 แสดงให้เห็นว่าจังหวัดกำแพงเพชรไม่ได้มองเนื้อโคคุณภาพสูงเป็นเพียงแค่เนื้อสัตว์แต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมอาหารที่สามารถถูกยกระดับและสร้างเรื่องราวรวมถึงการพัฒนาคุณภาพให้กลายเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังของไทยในเวทีโลกได้อัญชลิกาครองเกษรทีมข่าวสวท.กำแพงเพชรรายงานจังหวัดตราดพัฒนาการเพาะพันธุ์สุนัขพันธุ์ไทยหลังอานให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ได้รับความนิยมทั้งในและนอกประเทศสามารถสร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการในจังหวัดติดตามรับฟังจากรายงานนี้ค่ะอ่านบนหลังสู่พลังเศรษฐกิจสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานอัตลักษณ์เมืองตราดจังหวัดตราดเป็นจังหวัดชายแดนขนาดเล็กจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยและมีคำขวัญประจำจังหวัดว่าเมืองเกาะครึ่งร้อยพลอยแดงข้าล้ำระกำแสนหวานหลังอานหมาดียุทธนาวีเกาะช้างสุดทางบูรพาหนึ่งในสัญลักษณ์ท้องถิ่นที่อยู่ในคำขวัญจังหวัดนั่นก็คือหมาหลังอานหรือสุนัขไทยหลังอานจังหวัดตราดไม่ได้มีดีแค่ทะเลและธรรมชาติที่สวยงามแต่ยังมีอัตลักษณ์ท้องถิ่นที่อยู่คู่ชุมชนมาอย่างยาวนานนั่นก็คือสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานสุนัขพื้นเมืองสายพันธุ์แท้ของไทยที่โดดเด่นด้วยอานขนย้อนบนแผ่นหลังแข็งแรงฉลาดและซื่อสัตย์นายพิรศักดิ์เตียวิเชียรหรือคุณกบเจ้าของฟาร์มสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานคอกบ้านเย็นเล่าจังหวัดตราดเปิดเผยถึงจุดเริ่มต้น
ในการเริ่มเลี้ยงสุนัขพันธุ์ไทยหลังอ่านว่าเริ่มต้นจากรุ่นพ่อที่เลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้มาตั้งแต่สมัยยังเป็นนักเรียนจ่าทำให้คุณกบคุ้นเคยและผูกพันกับหมาหลังอ่านตั้งแต่วัยเด็กด้วยนิสัยที่ซื่อสัตย์ฉลาดและดูแลปกป้องบ้านได้ดีจึงเลี้ยงต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเมื่อเข้าสู่ยุคโซเชียลมีเดียสุนัขพันธุ์ไทยหลังอ่านจังหวัดตราดก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นโดยมีผู้ที่สนใจติดต่อขอซื้อเพื่อนำไปเลี้ยงทั้งในประเทศและต่างประเทศสวัสดีครับผมชื่อพีรศักดิ์เตียวิเชียรนะครับเป็นเจ้าของคอกหมาคอกบ้านเย็นเล่าหลังอ่านหมาดีจังหวัดตราดนะครับที่มาที่สนใจของการเลี้ยงสุนัขคือมันเกิดมาจากว่าพ่อเป็นคนเลี้ยงตั้งแต่เริ่มต้นนะครับพ่อผมเลี้ยงมาตั้งแต่เป็นนักเรียนจ่าครับตอนนี้พ่อก็อายุประมาณ80กว่าแล้วครับเราก็เห็นมาตั้งแต่เล็กเราก็เลยรู้สึกว่าชอบสุนัขไทยหลังอ่านโดยก็คือชอบที่นิสัยเขาครับพอมันเริ่มมีโลกของโซเชียลมาแล้วมันก็เลยไปได้ไกลขึ้นก็จะมีคนทักมาอยากได้ลูกเขาบ้างอยากจะมีไปเลี้ยงบ้างทั้งทั่วประเทศแล้วก็เป็นต่างประเทศนี่ครับอย่างสุนัขพันธุ์ไทยหลังอ่านของจังหวัดตราดนะครับก็จะมีอัตลักษณ์เมืองตราด9ประการนะครับอันดับแรกเลยก็คือกระโหลกค่อนข้างจะโตนะครับกระโหลกโตนะครับปากมอมดำอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นแบบหน้าสั้นปากทู่นะครับจะเป็นลิ้นดำมีลักษณะเป็นลิ้นดำหรือลิ้นด่างก็ได้นะครับแล้วก็เป็นหูตั้งแล้วก็มีอานนะครับมีอานยาวสมส่วนลำตัวไม่สั้นหรือยาวเกินไปแล้วหางดาบเล็บดำมันจะเป็น9ประการประมาณนี้ครับสุนัขพันธุ์ไทยหลังอ่านนะครับก็สามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดตราดหรือประเทศไทยได้นะครับสามารถที่ว่าเป็นเสริมรายได้สามารถส่งออกไปต่างประเทศก็ได้หรือทั่วประเทศของเราได้เลยนะครับที่ผมไปก็จะมีเป็นอเมริกาเป็นรัสเซียล่าสุดก็จะเป็นดูไบที่ไปครับอยากเชิญชวนให้เลี้ยงกันเยอะๆครับอนุรักษ์กันไว้ครับสุนัขพันธุ์ไทยหลังอ่านไม่เพียงเป็นมรดกทางวัฒนธรรมแต่ยังสามารถต่อยอดเป็นซอฟต์พาวเวอร์จากสุนัขพื้นบ้านสู่สัญลักษณ์ของจังหวัดตราดหลังอ่านตราดไม่ได้เป็นเพียงความภาคภูมิใจของคนในพื้นที่แต่ยังเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่พร้อมก้าวสู่สายตาโลกสุริยาพรสิงห์พันธ์ทีมข่าวสวท.ตราดรายงานจังหวัดสุพรรณบุรีส่งเสริมและยกระดับอาหารถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรมเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและสร้างอัตลักษณ์ให้เมนูปลาหม่ำสมุนไพรทอดกรอบผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านมีพระประจักษ์ตำบลต้นตาลอำเภอสองพี่น้องเป็นอาหาร1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนติดตามรับฟังจากรายงานนี้ค่ะสุพรรณบุรีเมืองอู่อารยธรรมและข้าวปลาอาหารได้ส่งเสริมเมนูพื้นบ้านที่ได้รับการยกระดับจนโดดเด่นและถูกคัดเลือกเข้าสู่โครงการ1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นภายใต้แนวคิดรสชาติแห่งความภาคภูมิใจโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมโดยเมนูที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดคือปลาหม่ำสมุนไพรทอดกรอบซึ่งนางสาวเรือนแก้วสังครัตน์ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านแม่พระประจักษ์เล่าว่าปลาหม่ำเป็นอาหารของคนยวนประเทศเวียดนามคำว่าปลาหม่ำเป็นภาษายวนแปลเป็นไทยก็คือการหมักปลาหม่ำจะทำจากเนื้อปลาชะโดหรือปลาช่อนเท่านั้นแร่เอาแต่เนื้อไม่มีก้างหมักด้วยเกลือข้าวคั่วและสับปะรดนานถึง7เดือนซึ่งถือเป็นการถนอมอาหารเก็บไว้กินนานๆมีรสชาติที่อร่อยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทำได้หลากหลายเมนูปลาหม่ำคือการถนอมอาหารของคนยวนในสมัยก่อนนี่แหละค่ะต้องใช้แค่เนื้อปลาช่อนกับปลาชะโดเพราะมันจะเป็นเนื้อเยอะเนื้อหนาหน่อยขั้นตอนที่1แล้วหมักเกลือเพื่อไม่ให้เนื้อปลามันเน่านะคะขั้นตอนที่2นำมาล้างเอาเกลือออกให้หมดแล้วเราก็มาทำความสะอาดก็เอามาหั่นค่ะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเอามาใส่ข้าวคั่วเพื่อไม่ให้เนื้อปลามันติดกันก็มีความหอมแล้วเราก็เอาอัดเข้าไปอยู่ในโอ่งอย่างเดิมอีกอัดด้วยกาบไผ่ไว้หน้าปากโอ่งค่ะทิ้งไว้จะประมาณ 2-3 เดือนก็จะเอาเนื้อปลาแบ่งออกมาแล้วเราใส่สับปะรด1เดือนหรอกถ้าเราไม่ได้ใส่สับปะรดมันสามารถอยู่ได้เป็นปีค่ะเรามาประกอบเป็นอาหารเราก็เอามาทำปลาหม่ำยำปลาหม่ำทอดอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็น1เมนูของจังหวัดสุพรรณบุรีก็คือปลาหม่ำสมุนไพรทอดกรอบค่ะเมนูปลาหม่ำสมุนไพรทอดกรอบเป็นการต่อยอดภูมิปัญญาดั้งเดิมจากปลาหม่ำสดโดยนำมาปรุงรสและทอดกรอบพร้อมเสริมด้วยสมุนไพรทำให้รสชาติอร่อย
ทานง่ายและสามารถเก็บรักษาได้นานขึ้นปัจจุบันกลุ่มมีสมาชิกประมาณ20คนแบ่งการทำงานตามความถนัดเน้นการมีส่วนร่วมของทุกคนต้องร่วมคิดร่วมทำก่อให้เกิดความรักความสามัคคีซึ่งจากมรดกภูมิปัญญาและวัฒนธรรมด้านอาหารที่สร้างคุณค่าอัตลักษณ์แห่งชาติพันธุ์สามารถเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจสร้างรายได้อย่างยั่งยืนแก่ชุมชนเราทำกลุ่มเรามีอะไรเราคุยกันนะคะเราก็จะได้ใจเขาเราให้ใจเขาเขาก็ให้ใจเรานะคะอาชีพหลักบางคนทำนาบางคนก็ออกไปรับจ้างบ้างแล้วก็เสริมด้วยการทำปลาหม่ำเวลาที่เราได้ปลามานะคะเราก็ให้สมาชิกมาทำกันนะคะคือคนไหนทำก็จะได้ค่าตอบแทนค่ะต่อคนก็ประมาณเดือนละ 3,000 ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมาอยากได้อาหารพื้นถิ่นของเราก็จะมีอาหารสำหรับยวนให้นักท่องเที่ยวได้ชิมกันนะคะคือปลาหม่ำสมุนไพรทอดกรอบปลาหม่ำยำสมุนไพรหมูหันบ้านยวนแกงส้มผักบุ้งแก้วกินกับปลานิลซึ่งเราแลกเป็นปลาผีเสื้อแดดเดียวแล้วก็เสริมด้วยไข่เจียวยวนค่ะยอยวนอันนี้จะอยู่ในโต๊ะสำหรับยวนค่ะการคัดเลือกปลาหม่ำสมุนไพรทอดกรอบเป็น1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นของจังหวัดสุพรรณบุรีถือเป็นความภาคภูมิใจที่ตอกย้ำถึงความคิดสร้างสรรค์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านแม่พระประจักษ์ความสำเร็จนี้ไม่เพียงแต่ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอาหารของจังหวัดสุพรรณบุรีเท่านั้นแต่ยังเป็นการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจที่มั่นคงให้กับสมาชิกในชุมชนรวมถึงเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่หันมาเห็นคุณค่าและร่วมกันอนุรักษ์อาหารพื้นบ้านให้อยู่คู่สุพรรณบุรีสืบไปเฉลียวอินยิ้มสวทสุพรรณบุรีรายงานค่ะรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครติดตามการปรับปรุงสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ80พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เตรียมเปิดให้บริการประชาชนในเดือนหน้านายจักรพันธ์ผิวงามรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครติดตามการดำเนินโครงการปรับปรุงสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ80พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเขตสาทรซึ่งในปัจจุบันภาพรวมโครงการปรับปรุงสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ80พรรษามีความคืบหน้าตามแผนงาน100%ส่วนความคืบหน้างานก่อสร้างอยู่ที่93%ยังคงเหลือในส่วนของงานปลูกไม้พุ่มงานปูหญ้าสนามงานติดตั้งโคมไฟฟ้าส่องสว่างคาดว่าการก่อสร้างในส่วนที่เหลือทั้งหมดจะแล้วเสร็จภายในเดือนนี้และมีกำหนดเปิดสวนเพื่อให้บริการประชาชนประมาณกลางเดือนหน้าทั้งนี้รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้มอบหมายให้สำนักสิ่งแวดล้อมติดตามโครงการปรับปรุงสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ80พรรษาอย่างต่อเนื่องตรวจสอบระบบระบายน้ำและระบบไฟฟ้าส่องสว่างให้เรียบร้อยสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพติดตามการปรับปรุงประตูทางเข้าออกสวนจากเดิม2ประตูเพิ่มเป็น4ประตูจัดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำประตูทางเข้าออกรวมถึงการดูแลบำรุงรักษาสวนและต้นไม้ภายหลังการดำเนินการปรับปรุงแล้วเสร็จเพื่อให้การจัดสรรงบประมาณที่ใช้ในการปรับปรุงเป็นไปอย่างคุ้มค่าตรงตามวัตถุประสงค์และเกิดประโยชน์ต่อประชาชนอย่างแท้จริงปริญญวิทย์เปี่ยมสมบูรณ์รายงานเลือกตั้งทั้งทีต้องไม่ให้พลาด3สี3บัตรเข้าใจให้ครบก่อนเข้าคูหาสีเขียวเอาไว้เลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตสีชมพูเอาไว้เลือกพรรคเลือกนโยบายที่คุณชอบและสีเหลืองเอาไว้ออกเสียงประชามติ1เสียงของคุณมีความหมายต่อประเทศจำสีให้ได้ใช้สิทธิ์ให้ครบ8กุมภาพันธ์นี้ออกไปใช้สิทธิ์พร้อมกันอนาคตไทยเริ่มจากการเลือกของคุณต่อไปขอเชิญรับฟังธรรมะเพื่อชีวิตวันนี้เสนอเรื่องของไม่ประมาทโดยพระมหาวิโรจน์ คตวิโรครับไม่ประมาทในเวลาควรมีสติเตือนตนอยู่เสมอว่าวันคืนล่วงไปบัดนี้พวกเราทำอะไรอยู่อย่ามัวเมาทำในสิ่งไร้สาระเช่นเล่นไพ่คุยโม้คุยโตโอ้อวดให้เร่งรีบทำงานให้เต็มที่แข่งกับเวลาเพราะเวลามีน้อยเมื่อคืนกินชีวิตไปแล้วก็เรียกกลับคืนมาไม่ได้ไม่ประมาทในวัยอย่าคิดว่าตัวยังเป็นเด็กอยู่จึงเที่ยวเล่นเพลิดเพลินไปวันหนึ่งเพราะถ้านับอายุตั้งแต่ชาติแรกๆมาจนถึงชาติปัจจุบันเนี่ยแต่ละคนเนี่ยต่างมีอายุคนละหลายกลับแล้วไม่ประมาทในความไม่มีโรคอย่าคิดว่าเราจะแข็งแรงอยู่อย่างนี้ตลอดไปท่านอาจจะป่วยเป็นโรคไม่สบายเมื่อไรก็ได้เพราะฉะนั้นในขณะที่สุขภาพยังดีอยู่นี้ต้องรีบขวนขวายสร้างความดีให้เต็มที่
ติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักษาบังถิ่นไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลพลังประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโยวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลเกิดเป็นคนไทยเติบโตบนผืนแผ่นดินไทยจงภูมิใจในความเป็นไทยชาติไทยเรานั้นนับเป็นชาติที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนานเรามีภาษาวัฒนธรรมและมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเราควรเห็นคุณค่าและมีความรักชาติหวงแหนแผ่นดินอันเป็นมรดกของบรรพชนร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทยขอน้อมเกล้าถวายอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงพระแม่แห่งแผ่นดินผู้ทรงเมตตาเหนือเกล้าขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์ This is a moment of profound grief for the Kingdom of Thailand. We, the collective voices of Radio Thailand Chiang Mai, join the Thai nation in mourning the passing of our beloved Queen Martha, Her Majesty Queen Sirikit. Her life was a testament to the unwavering service, grace, and deep love for the Thai people. Our humble condolences and thoughts are with His Majesty the King, the royal family, and all the Thai people during this deeply sorrowful time. We will remember her forever.
อาเดือไทยมิขอสองผาอามาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงควยตาโอดาเลียกาชายันดาชอเนมาอายออามามิขอเปียวเนไทยมิขอกะดูอาคาชอเจอกะดูเงเกเนลาหมายแอจิเชนีถามิเนนืมาละเขมาเงเลเชญาเธอมิเนอาดิมาโยหานาลูอายอนเนเกเนโยเยบเนมาอีนอายอมโดอาดิเนโกเอียเนควยตาโอดาเลมิเนนืมาเนสาวเนวอจจอยเรญาอาดิมาโยหานาลูอายองนืมาละเขยอจอนาลูเนเกเนโยเยบอชอเนมางามาอาเขาชอเจโยกานาลูอตก.มาแล้วจ้ามหกรรมที่คนรักของดีของอร่อยห้ามพลาดในงานสินค้าเกษตรทั่วไทยสู่หัวใจล้านนาของดีมีคุณภาพจากแผ่นดินไทยเชื่อมใจผู้บริโภคสู่ตลาดล้านนาอย่างยั่งยืน 21-25 มกราคม 2569 ณ มีโชคพลาซ่าจังหวัดเชียงใหม่งานเดียวที่อตก.ยกทัพสินค้าเกษตรคุณภาพคัดสรรจากเกษตรกร 4 ภาคทั่วไทยสดใหม่อร่อยถูกใจได้มาตรฐานชวนชิมช็อปแชร์แบบจุใจสินค้าราคาพิเศษสินค้านาทีทองลุ้นรับของรางวัลรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาทยังไม่หมดพบกับเชฟเดี่ยวมาสเตอร์เชฟซีซั่น 2 ที่จะมาสาธิตการทำอาหารฟิวชั่นติดแกรมสดจริงอร่อยจริงและกิจกรรมสนุกๆดนตรีเพราะๆตลอดทั้งงานแล้วพบกันในงานอตก.สินค้าเกษตรทั่วไทยสู่หัวใจล้านนา 21-25 มกราคม 2569 ณ มีโชคพลาซ่าจังหวัดเชียงใหม่อายุเนี่ยจะละเงอันนี้เชื่อว่าบาลาเชสีอาคนนี้พังอายาโกเชสิเงนอถึงกับคณะรัฐมนตรีบอกเจ้าล้วนอายุนี้สัญชาติก็กอสาลูเดินชาวบ้านเนี่ยก็ดูเดและบจางอาเดยเนียเดถึงกับย่อมมาตรา 17 แห่งพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพศ 2522 และขั้วถึงกับเธอเนี่ยอายุนี้ถึงกับไทยมีของหลักคุยพ่ออ้อเหลือว่าเมื่อนี่จอลาเดอเขาเนี่ยรอทะเบียนประวัติและขั้วเธอย้อนฉายเยี่ยเดินนะคนนี้เยี่ยเนียวถึงกับอยู่ห่างก็ดูการขอสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายและขั้วเธอยันยาเมเจเดเยเนียเดข้อแน่เยเนียวมาตรา 7 ทวิแห่งพระราชบัญญัติสัญชาติพศ 2508อายุนี้เธอก็ถ่ายมิของหลักคุยได้แล้วแน่อาดามังนะอามาเธอก็ทะเบียนประวัติบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนและอ้อเธออายุนี้สัญชาติสัญญาเมเจเดเยเนียเดใช่ก็ดูนะคนนี้กูเทเมืองหลักคุยย่อนะเธอก็สำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองและคุกาชัญญาไม่ดียมือยอหลักคุยนะเยเนียวเธอก็ในอำเภอยอฮันเนโจดัวรอราชการอายามหลักคุยอันนอนีเชวบาลาโกซีอาคนนี้พังอายาโกเชวขวงเกนีเดเยเนียวกะกอตินักโลคุมยาวจอซาดูเจียงหลังในยานีเมื่อสปสชโยอานาลูกดูโยมือจอซาดูละยาวนักโลคุมยาวอุตาจอซาดูเจียงหลังในยานีลัวแม่ซาพิโลเดฮอผู้เจอเดกดูเฮลวยยาแม่ซาพิโอปดัวมาเมื่อเจ็บเกี่ยยังลาและอันตราซาวเนชอเชอร์ไอโอดินจอซาโดนีหลังเนอแม่HIV อามังเนจังมาบินยอยกดูยากาบิโอข้าแม่สุดอังเชฮอชีโชอุตาลาซาเมสิญญาเจมอนาสปสชติซุ่มจำยอสปสชเขต1เชียงใหม่นากาจำยองาซุ่มนี่เยงาซุ่มงาปโยดามโอเดนากาตีโกจำยอนึมานากอนาลูเดนากาติซุ่มนี่ซุ่มโยกานาลูก็ดูไม่ได้ยาโปนาลูเฮตาฮอดาเง
อุเฮฮาเล PM 2.5 เฮมียดาลางาเลสีลางาอาดูมาเนจังเงดเจอปะปะกัวเงเจมีจาเคมีเนเฮดดตอลุชัวยามอดดลาเนมัวขเนียมามึงอะเดมีเนพีลาขบยานาลาขอเนสาก็พปานกขอนีเปลายังงาอาดูมาโยฮานาลูกุมเนมีจามาเคนีโยฮาเนยับมุเนยับเพเลเธอโลไทยเนเฉเนปุยเกมีจามีกาพี่ขอเนบอชอมยาลานีอาบอที่ขอหลวเขาที่ขอหลวกุมเนมีจาตะเคเดเหมือเนโยฮานาหลวอยู่เหมือนจะชาโดนีจอนยาผาเหมือนเนสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3กรมประชาสัมพันธ์พปาเนจะกาเงเดอัลโหลก็กว่าจะกาเอกายังเดเยเนียเดไอเยเนียวอันเย่ปลาณีสีอคนยี่พังอายากวดเชื่อนะเนาะไอเยนี้ตะกาสัญชาติไทยลาเดมันเงี้ยนี่โยกานาลูโยฮายุ่มเอโดเนโยฮาชมยฮาจากาการเลือกตั้งในขั้วเธอเดเยเนียเดโยออและเยเนียวเฮงเงนนะคนนี้โยฮาบัตรประจำตัวประชาชนแหลมหัวเนเชื่อสุนตายกองอาเดเยเนียวเดอาจารย์เบตานะคนนี้ย้อนยื้อเธอนะคนนี้บัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและงานเดย์เนียวพื้นบัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อข้อเนยซื้อนะคนนี้บัตรออกเสียงประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญและงานเดย์เธอมีเนโยฮานาลูเอโดเนโยฮายิ้มเหมือนอะไรเนี่ยก็ดูก็เดย์เนียวเดข้าชอเวนจะนี่จอผู้เลี้ยงดาวทุยคาเบจะนี่จอมเลี้ยงดงชอยคาเบชอบพามาสิจอชาโลchị tôi tên là trẻ sẽ lên hơi thì nó mỏng chả mà khó tao nhiều mà chọn nó là yêu tôi tên sẽ cho chị giá lên là hơi nhưng mà nga nga ở đây là yêu mà chọn đấy tôi tên sẽ chọn cho chị nó nào tôi tên sẽ chọn là trong hai lên thôi chị giá tôi sao phải là sao mới đi cô ye bien la ta jani bon la tsinga ko jana na
ကိုရေပြန်လန်းတာဂျာနေဘောမချင်းငါကိုပြန်လာအဲ့ဒီမှာကြည်ကြည်ကြာလာချာအာကြည်ညာလေးမောပေါ်နေမှာအညာယောတဲ့တဲ့ကိုဘာလို့သာစားစားမဒီလေနေငယ်ဒေလီအဘူမီနေအဘူယောမီအချောကလွယ်ချေညာဆိုဤကဖဲယောဂျုံနာချောတီဟန်ဒီတော့ငယ်ချောလာငယ်နာတဲ့ထားတဲ့လာနာနာလာစုကမချန်ခါယောမညာညာဆိုဤကဖဲယောဂျုံနာချောတီဟန်ဒီတော့ငယ်ချောလာငယ်အာဂျီဒါချောနာဟာငယ်နာနိမလာခွေအယောကဤညာယောတဲ့တဲ့ကိုဘယ်လိုသာစားလာမဒီနေနေငယ်ဒေလီအဘူမီနေအဘူယောမီအချောကလွယ်ချေဒေလီအဘူမီနေအဘူပေါ်အမဆာဇံနာ อุสพออุดุธรรมาไอ้นี่มีขังยาโยกานาลุเนอเยเนียวไอ้เยเนียวอินาจอนอเงนอกะละแมเดเยเนียวเดเธอวันอาทิตย์เงนองาแนเยนี่เธอมีแนลออายุลองามาโดลออายุชิมือเดเยนี่เนอยนอนาลุทอนจัวลวยอินาพยาทอนจัวมีอาเดเยเนียวเธอมีแนลอเยนี่ยอนาลุกาเมียวมัวดูเนนาหารยาไม่เดก็สวทเชียงใหม่เนลอเยเนียวแต่ก็มาข้อปานมาเฟซบุ๊กปานมาเดมาข้อปากัดดูนะขอเนี่ยAM ที่พายา4เชโกกิโลเฮิรตซ์พอปาข้อเนี่ยเฟซบุ๊กปากัดดูนะขอเนี่ยสวทจุดเชียงใหม่ AM 1476กิโลเฮิรตซ์แล้วเดียเนียวน่าจะที่ว่าไปนี่มีสื่อแล้วบินอาหารยาวเถอะนะขอนี้ราชการอันอายามเมื่อละคือเราอุตสาห์อายามรอเยเนียววันจันทร์ในนมาสุราชการนะอย่างมาค่อยเดนาลียาละในเวลาก็นี่ยุ่มหน้าติดต่อหอปันในคนนี้บิโดยเดเยเนียวเดแต่การติดต่อชมยนะขอเนี่ยโอคนเล่าข่าวแล้วเกิดทำมางติดต่อชมยมาเยเนี่ยล้อแต่ก็จะพอในใจที่พอแล้วพระชนแทนในพันอาหารยาแม่เยเนียวอินากรนะอันนชาลาแม่เยเนี่ยจนงานมิเนล้อเลยเยนี้ถึงมิเนก็กอแทโลเจมาจานะเยเนี่ยอยู่หมดจะซาดัวก็กอโลแล้วอาเดียข่าวเดจิตกอโลแล้วก็พอในบินอาหารดามาเยนี้ไปจ่อแล้วยานาหาดาผายลอยเนี่ยถึงมิเนอินก็ดูแลล้อข้าโนอายามเฮียเนี่ยล้อเฮก้างานในเอเกอร์เฮพอนดาเนี่ยมาเดเยเนี่ยเดที่คนเราจะดามาเยเนี่ยล้อเฮก้าเนี่ยนะเยเนี่ยอันนจะแม่จะกาเอกาดาเนี่ยมาเดนิมสองกาเยนี่เนี่ยถอนเจออเดียข่าวอันนนะลองเงินฉลาดงาบาลาสีนะขอเนี่ยที่สี่อาโคน้ำมองที่โคงาเดไทยอันนั้นอินาวันอาทิตย์อันเชี่ยบาลาสีนะมกราคมอาโคนะขอเนี่ยนิพักงายาโกเชวเดเยเนียวเฮนาโคโตลาโตล้อไอเยนี่เนี่ยถอนเจอนิมเจียอายามเมื่อละคุยเดเฮก้างานเนี่ยก็กอแลมทาเมจาการในมินายล้อดชาติบิมและพนาหาดามาเยเนียวอุดุมเจลาและงาเดที่เขาล้วนอาหารเบียดามา
เธอนาต่อชาเยเนียวยิมสอกาพอในปีนาหาดาเดจะนาหาเบียวด้วยเยเนียวจะนอปลาในนาหาล่าอยู่กันนะหรือว่าอุดุธรรมะเดงานแหนอายุเชื่อเหมือนแนวร้อยกว่านั้นอันนั้นละคือที่ขอร้อยนาลีเวลาก็นี่จะด่ามาเดเฮก็เลยนะงานนี้ก็กอเลมเท้าจะกาเอกาด้านในบิสิบิกามาเยเนียวสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งอปะรอเยเนียวกกตปในจากาเอกาโดหรือยังง่ายเยเนียถึงจะละเงการเลือกตั้งอบตรอนายกอบตฮอนเนลสมาชิกสภาอบตชอเชลเธอเดเยเนียเดถึงก็ถึงหัวก็ดูนะคนนี้จะละเงอันนั้นเชติบาลติเสียคนยิพังยาโกช่วยกันชอเชลแม่เนเยนี้เฮก็ยอมในจากาเอกาโดเลยเฮนะรอเยเนียวเธอเนอเดือไทยมีของละเพื่อนะดตหลัวละอบตเธอพาหัวยาตาเยเชงกายังอาเจเยเนี่ยรอนะเฮก็เจรังเงชอเชียวเฮเดเยเนียเดเธอนายกอบตชอเชียวพังยากาดตหลุยกันนะหลุแล้วมังเกงที่อันนั้นขอเนี่ยเฮ้ยไม่คุณอีโดเจเนชอเชียวพาเจียเดนะขอนายกยางานเนี่ยเยนี่เธอมีเนี่ยเราเฮก็เฮโปนายกชอเชียวพังยางาเดน่าสอบตรอเนียวสมาชิกสภาอบตและคู่เธอดตหลุรอเยเนียวดอตหลัวเขตและก็นะขอเนี่ยงามือหนีผ้างายาตาเชื่อเขตงาเดดาช่วยมาด้วยก็เงี้ยรอเนี่ยสมาชิกสภาอบตเธอเดงามือสุมพาทิยาตาเชื่อสมางาเจเยเนี่ยนะฮะก็เงี้ยรอเนี่ยมืออากมือนายอบตด้วยเนี่ยมีอาชอตามมีเจเนี่ยชอเชลีก็ดูงาเลยและก็นะขอเนี่ยฮิบารอไทยมีคะแนนโอปายมอย่างงาเทเยเนี่ยรอมีเดือนนะขอเนี่ยพัทลุงและขั้วเมืองอาเจที่ยากเยเชกอาเจนี่ลอยเนียวเฮก็ในดาวนาขอเนี่ยเธอสงขลาลอยเนียวสุราษฎร์ธานีสระบุรีฮอนเนลพระนครศรีอยุธยาลอเฮือที่ยากสีเชเยเชกอาเจนี่ลอยเนียวเนในยุทธเฉลี่ยงาเจเดเยเนียวเดนั่นถือว่าสมาชิกอบตลอสมาชิกสภาอบตและขั้วเธอเฉลี่ยเลยมีเดือนนะขอเนี่ยฮะพัทลุงอยู่ที่กางาเดียเนี่ยเดฮอนเนเฮตัดเอานะคนนี้มหาสารคามล้อสงขลาสุราษฎร์ธานีฮอนเนเพชรบุรีและคู่งาเดียเนี่ยเดเยเนี่ยเหรอก็คือหลังเงี้ยล้อเนี่ยแต่ก็จะเชื่อเจียวเนี่ยชมยาโดเลจิเมย์เนี่ยล้อสัวชอตายามยาเจก็ดูงาเลยเรานายกอบตมาสอบตมาล้อคนนี้ยุ่มแต่ก็กตปาล้อยมือเมื่อชอเชื่อฮอลูอายามมาคือยาลูงาสิเดเยเนี่ยเดถึงก็เจริญเงี้ยล้อเฮือจะมองจังล้อยงาโลและล้อเยเนี่ยถึงมีเนี่ยล้อถึงก็กตเนี่ยจะโดเอโดเลกายาโดสิเนี่ยที่นั่นมาสิล้อเหตุกตเชื่อฮองเงี้ยเฮือจะมองจังเดอชอนเนี่ยเฮือยาเนี่ยก่อนเนี่ยขอเนี่ยนายกมาเกิงสอบตมาเกิงเดแล้วขอจะโดเอโดเลยามาสิเยเนี่ยเดถึงมีเนี่ยล้อกตเนี่ยสมเช่นอายามนะคุยอายามอายามยัวเนี่ยชอเชื่อลูกอายามาจะโดเลยเฮก็เนี่ยมาสิลางาสิอาสัวนายกเกิงสัวสอบตเกิงเลยเดแต่ก็กตปนเนี่ยจากาเอกาโดเลยนางาเฮก็พอในเนี่ยที่โปแล้วพระจากาเอกาดันเนี่ยมาเดเยเนียวเฮนะขอในที่เกาะลอยเยเนียวนายใจที่เกาะเฮนะโยหายาชัวก็เกาะลอยเยเนียวอินยุมเบยยมยากานาลอยเยเนียวเธอเนี่ยโยหายาชัวเงล้อขอเยนี่แต่แม่งเจนากาบินเนี่ยบินนึงอาเจสุสานยาเลยล้อเยนี่มันยิงอะไรล้อได้นากาบินเนี่ยบินอะไรชิชุสานี่นากาแต่ห้องเลยล้ออู้ยดื้อแม่ดามาสัญญาโยซาซาเลยล้อเยเนียวมานี่นะทุเรศเจ้าเธอมาเมืองเจเยเนี่ยเราอยากยมยากาอินี่มาชออทิสติเทียมแล้วกูเธอเปลี่ยนร่างงานเยเนี่ยคือร่างเงี้ยเลยเนี่ยอทิสติเทียมไม่เท่านั้นขอเนี่ยเธอเนี่ยนี่แล้วมาจอนนี่รอเยเนี่ยรูลาเกออาช่วยดอมานะเหรอรออาหูบะนะเบอมาเบียงแล้วก็ไม่รอเลยเนี่ยขอเนี่ยนี่ว่าทุเรศดอมาเงงาเดเยเนี่ยเดทุเรศมึงงาทุเรศชอสมาธิสั้นแล้วคงอาจจะเยเนี่ยรอทุเรศนี่แล้วมาเกอเลยก็งารอเยเนี่ยเธอมีเนี่ยก็หุ่นยาอาจจะในเปล่าก็ดูงานแล้วก็นาทีหุ่นน้าขอเนี่ยรอเลยเยนี่เธอเนี่ยนากาอาจจะบิฮอเจอมีเนี่ยเจเนี่ยนี่ยามองอ่ะล้อที่ยาที่น่ะอ่ะขอยอมนี่ขอละขอเนี่ยดอจะรอมันเงี้ยรออ่ะชอบภาษาการ์ตูนแล้วคงอาจจะเนี่ยการ์ตูนเว้ยรอการ์ตูนยูเบอร์ดอที่ดอมันเงี้ยเขาเลยนั่นเงี้ยโอชอนยาไม่เนี่ยนี่เฮียเราเฮียก็อาจจะฮอเจอเนี่ยการ์ตูนรู้เงี้ยอาจจะเลยนี่มาแต่เนี่ยมันเงี้ยชอนยาปีอยู่อ่ะชอนเนี่ยมันเงี้ยชอนยานี่ปีรอเนี่ยเธอมีเนี่ยเนี่ยเดนากาอาจจะถ้าบิฮอเจอเด
那个就特别好这的也牛呀的了呢红个呢老也牛阿妈有下羊要装好呢也这边呢呀做么面嘞来女他的那可能有下羊ชัวก็ดูอยู่หาขวานเนี่ยล้อเหี่ยวนากาเจมาบีฮอนี่อยู่หาเดยางมังเดอยู่หานากาเจมาฮอนี่ทีวีเจมาฮอนี่ล้อคอมพิวเตอร์เจมาฮอนี่ยาจ้องฮอเนี่ยงาเหี่ยยาเดเลเนี่ยมอลานะขอนี่แหงตักอามาทีวีขอเจมาฮอเดนากาขอเจมาฮอเดและสัญญาณเลงาเธอเหี่ยวนี่นั่นมาจะเธอช่วยพ่อฮอนะขอนี่ยามาจอกะล้อเหี่ยยามามองเงยามละคุยอย่าเจมาเจงล้ออย่าอยู่ข้าเจ้าเนี่ยโลเลยเฮียเจ้าหน้าขออย่างงานนี้ขอเนี่ยอยู่หาอย่าจ้องขอเนี่ยเจเนี่ยล้อเดี๋ยวเนี่ยหัวคนนี้นการเนี่ยก็เงี้ยนาฬิทิลาตาตาบิโอเจเดเนี่ยเดเขาเธอหน้าขอนี่มานี่นะเธอกันนักเขาแต่มังทีวีเขาอย่าเจน่ารู้ห้องเงี้ยล้อนาฬิทิลาตาตาบิเจนั่นเดี๋ยวเนี่ยนี่หัวคนเนี่ยทุกก็ตาบิโอเจเนี่ยล้อเดี๋ยวเนี่ยเดน่าห้องเงี้ยนะขอนี่อาดาอามาเนี่ยที่ขอรู้เขาเทมิเนี่ยอย่าจ่อเลยหมอเดินนะอย่าจ่อหมอเดินนะเลยเนี่ยอยู่หายามอายามอยู่ขยะบินเนี่ยเจบัดเจเนี่ยเหรอขอเลี้ยวแล้วเลยเนี่ยดามาก็มีอมเอียแล้วเลยนี่อามาหันยูจ่อเอียแล้วเลยเนี่ยหันยูจ่อเนี่ยอยู่หายาก็บิดจ่อเนี่ยอยู่หายาบิดจ่อก็ดูแม่เนี่ยเนี่ยอยู่หายามอายามบินเนี่ยเลยเนี่ยแล้วถึงก็บิหอเนี่ยก็อย่าเนี่ยก็ต้องเชื่อเจบิหอเจเดียเนี่ยเด็กถึงก็อย่าแม่เนี่ยเจแล้วก็เนี่ยนี่มีเนี่ยรอเดี๋ยวเนี่ยหนีหัวกันเนี่ยทับบีหอนะเดี๋ยวเนี่ยหัวกันเนี่ยนะขอเนี่ยฮะหอขอเนี่ยตามมาเนี่ยที่ขอโลหอเนี่ยรอที่นอนก็ดูนะขอเนี่ยที่ลาตาทับบีหอเจดีและงาเย็นเนี่ยนะงาหัวเนี่ยเช็ดตีหัวกันเนี่ยนะเพื่อจอเกออายามหลักเพื่องานในเย็นนี้เธอมีเนี่ยรอเย็นเนี่ยเธอก็เธอยามหลักเพื่อตามมาอย่าเนี่ยที่ขอโลหอเจเย็นเนี่ยอย่าเนี่ยก็ต้องเชื่อเจพอเนี่ยยามบีหอเดและงาเธอเย็นเนี่ยแล้วเธอก็บีฮอแต่มาเงืออะไรเนี่ยอย่าเนี่ยที่เขารู้เนื้อเราเลยอย่างนี้กีฬาหุ่มมาที่เขารู้เนื้อโลอย่าเสือเนี่ยตัวเดียวที่เขารู้ก็ดูโลแล้วเราเนี่ยแล้วเธออยู่หายาที่อาจจะบีฮอมาเงือเดียเนี่ยเดอาดามามอนยาเนี่ยรออย่าแต่บีฮอมาบีฮอเหมาเงือรออย่าอาดามาที่เขารู้มอนยาเนี่ยก็ดูบีฮอเดแล้วงานเธอเนี่ยรอนาที่อานาฮโลพยางานเสียเนี่ยรออันนี้ว่าอบูแล้วแห่แม่ให้แล้วมึงนะเหรอขนมทีวีบีฮอมาเหรอขนมนักการบิมึงเนี่ยมาฮโลถ้าจังเจเนี่ยแล้วฮโลจังมันเจอยู่หายาละจอกันด้วยเจเนี่ยแล้วเดือดถ่ายดอที่เราจะแม่ในนี้เราพ่อแม่รังแกฉันแล้วก็งาเราดามาอยู่หามาตัวอยู่หาซาแล้วจะหมดมีเนี่ยอยู่หายาหาจังหมดบีจังหาหมดเจบีเราใส่เนี่ยอยู่หายาเหรอข้ากาดุงอาเจเนี่ยเดี๋ยวที่มีอยู่หายามานี่กันนะอาดาอามาขอนี่จังแท้เนี่ยอยู่หายาจะมุ่งมั่นจะชูงานในอย่างนี้เราหมอเนี่ยรวยเราทับบีอาจจะทับบีฮอเจเดนักการเดียก็น่าทับบีฮอเจอยู่หาขอนี่จังหอเนี่ยง่ายอยู่หายาดีนะอย่าเอาโคเช่นหนีขอเนี่ยละต่อไปก็ดูนะขอเนี่ยเพื่ออยู่หายามอายามจะบินเนี่ยง่ายเจือนะรอเยเนียวนะขอเนี่ยอยู่หายามทางเงยเจมถ้าฮอเดลยามแม่เนี่ยเนี่ยง่ายเนี่ยเนี่ยชมไม่ซื้อเราหุ่มมายุซื้อละยาก็ดูง่ายเกิดจีฮอพายง่ายเกิดจีมาฮอพายง่ายแล้วรอเยเนียวรู้ว่าก็ขอนี่ยามแม่เนี่ยเนี่ยแล้วอยู่หายาก็ขอเนี่ยเจถ้าชนไทยเจเนี่ยจะมีอะไรก็น่าอยากกูอันเล่แต่นะขอนี่อยู่หาก็ดูอยู่หาเลยยาหมอมีเนี่ยรอเยเนี่ยที่มีเนี่ยเธอเนี่ยอยู่เจมาเจงก็หาตามาเบอร์ให้อยู่หาอยากเฟซบุ๊กยังไงเจกันนะชัวชเลยยังไงรออย่างที่ต่อหุ่มมายังไงเจกันนะชัวชเลยยังไงไอ้ขอนี่ให้จิเลยนะขอเนี่ยน้องให้เราดองอะไรเรายังไงเลยเดี๋ยวรออย่างเนี่ยอยู่หาอยากตามาที่เจมาพายเนี่ยเพอที่เจมาพายดองเพิ่งเอาเฟซบุ๊กเราคุยทีนี้อยู่จีอยู่แล้วพายใจงานแต่อย่างเนี่ยที่มีเนี่ยรออย่างเนี่ยแม่เนี่ยพายเดินนะขอนี่เอารอมือพายยอชายยอดอละคนในแม่ในเนี่ยเดและงานเธอเนี่ยล้อที่มีเนี่ยเราเฮนะขอนี่ให้อยู่หายาชัวเฮเลยเนี่ยเดลเงี้ยในหุบบ้าอาโคเช่นนี้เชื่อสมเชื่อเช่นไงไม่หัวป้าละคุยเราเนี่ยนังกาก็กอดอยู่เขาเนี่ยชุนพังงาแล้วเรียนนี้อยู่กันรวยอยู่มิญาพายจะกาเอกาดานเนี่ยในบิสิบิกาเลยเดย์เนี่ยเดเฮกันหนาวเนี่ยตัวชาติบิมแล้วพนักหาดามาเดย์เนี่ยเดตัวชาติชุมยานะขอเนี่ยอาชอดอทนาหาและชาแต่ช่างอเดที่ขอรวยนะหาเบียดามา
gane ya wo ya lo maduga ya wo ila mya anaga ko anya bu mademi ya lo anya nu ga yo ka cho có bia lo cho đó nó na na nhà ya wo y me hna khon ni to cha jai ti byu ma ye nya pho ne bina ha da lo ya na ha byo do nya ho ga ne na de akha ga ko pho ne bina ha da nya de nya ma ga pho ne bina ha da hna khon ne abos ho ne ja ang tha ye nya u ye khu ga ko nga the nyu ho yam la khu ya ma cha le a yam pha lo ye nya the jo la yam ma do le mi no kho nya lo a hu ba lo ye nya a de akha yi so ko a de akha no jang ho lo ja nga de le ye nya bi sin ya ga du loพอในบินหาดามาเดที่เขาล้วนหาดามายี่กูนะยี่งาอะไรนะงานเนกาอาเซียปีตัวนี้ตองอ่ะโอ้ละถึงมาเนาะจนเนี่ยไอ้ที่ดีเสียยังไม่ผ่านลงขึ้นตัวอัตโนที่สิ่งยังไม่ผ่านราคาของเจ้านี่เจ้าเลยมาว่าดูเจ้าเลยมาชอบว่าเจ้าที่เราเยลี่เชื่อเจ้าว่าเจ้าตัวมีสายตัวเยลี่ละส่วนเรามาทำส่วนทางนี้ไปส่วนมาเยลี่เราต้องการทำมันต่อเยลี่เชื่อเยลี่แต่เยลี่都不是什么的，一头那些些，不过那些些，某些些叫那些些了，都有困难，一零呢，都还来啊，他都明年对二零，人家看改了，啊，退龙呢，那都一零呢，到年龙呢，那昆明呢。คือมีเราต้องคุยกันอย่างนี้เนี่ยน้องเนี่ยน้องไอ้เนี่ยไอ้ยาเนี่ยไอ้ยังไอ้คนนี้ยกมือมามือแล้วยกมือจีบมามืออะไรอะไรที่ต่อตรงนี้เดี๋ยวจนไอ้คนมันเขาจะยังไงงาห้างพิสูจน์พิเศษส่งตัวซาอะไรล่ะพิสูจน์งาถึงอะไรงาเธอที่ทอบอลลูนมาแล้วบอลลูนตัวเยอะดีอ่ะที่ทอนักทัพที่ตัวยังอ่ะพิสูจน์พิเศษส่งตัวซาเถอะก็เราละเลยอันนี้ถึงการเงินเกลืองาเธอเพียวเยอะดีอ่ะถ้าหลังเป็นยังไงรู้ไหมเป็นยังไงรู้เลยแก่เจ้า就好啊咯，别好啊咯，他那样啊，不样啊咯嘞。我老爷爷那牛嘛那他走，你嘛爷爷那我老婆那他别走嘞。你提你要爸爸嘞，那都那要我们看，没人错了，一零零多你还都这样啊你，这那都别走，都送给他，就是皮皮，哎来过来，我家那个。ถึงเนี่ยคือเราละกันเลยง่ะอาจจะมีเนี่ยแต่ก็ง่ายจริงๆยังไงงานเนี่ยพายจริงๆยังพาล้อเนี่ยไงมีตัวปีล้อเขาเลยมีตัวปีงเขาเลยเดี๋ยวนี่จริงๆยังไงนี่งานเนี่ย
không là chỉ bố cho đi nó bố cho này giờ họ khỏi á khá giờ cái ngay giờ họ chỉ như là sẽ gì nga là chỉ là những đồ nhà là nó phát số là tôi như sao cũng sẽ số là giờ họ chỉ họ nhưng mà你想你看个啊，本来都很好了，我个比我这这好了，这多嘛大的，什么咱们老不嘞，你呢？那不中嘞，就好嘞，我好嘞，都多呢，手上打不好嘛，我就做拖嘞呢，要就做拖嘞那不好那，不好玩那，看钱，来了，还有不。那几把来按好东的不康，我别我个小车，起码我这么大还，对啊，说我的那我几十万喽，是今天的我家来包，就也了，后面我们开nhà lên rồi mà, họ chỉ cái gì này sao? Pakai yang lain ngala, apa mana? Kita jalan ini ya kan, ngalu le, jangan ngalu ngale. Aku punya jalan ya lah. Ini macam kai ngala, ini sok kai madi le. Le, agak ututung juga jung sisi uye ne. 那发展按照到后面说，做，你不叫那他的做嘛的，这也是没嘞了，我还不会嘛嘞，后来一个人一把他看嘛，然后那不见嘞，那人，投票了，我回来就没西嘞，那好到有了，我这家那个好么的，那个别人有了，那你还要不通呢？现在那个中家，那就好呢。那不就那就好那种啊。那不看见呢？那你就好爱那种啊的。有还有我姐就话，也你好个老中啊嘞，比如呢个啊。老好人说明了的，我也还没人呐，什么什么有这一帮人呀，来让我这有啊，那想啊了，那大子下，你去嘛，他去去下，这边嘛想啊，这个想啊都我也没家吧呢，如果好不哩，如果好的心这个来是想啊都，好，你好了是想啊，另外对象我有那想不了嘞，我没，都怎么样？di mati body. Nó chỉ là những cái thân nhân này, dân này nhà lo đi. Bố. Trong tiệm má rồi một cái số đồ má. เธอนะคนนี้เดืออาคาก็เกาะล้อบอสเนี่ยจะอังถาพอในบินาหาดามาเดยเนียวก็หนาวเนี่ยดอชาติบิมแล้วพนาหาดามาเดอันนี้บุษในชาดอชางาเยเนียวโลลุมาและงาลอที่ขอร้อยนะหาเบียดามา
เธอหน้าดอกชาใจจิบยุ่มเหยียดเนี้ยเพราะในปีหน้าหาดาเดอย่าหน้าหาเบียวด้วยเหยียดเนี้ยเหอะกันเนี่ยนะรออายามข้าจะเล่าเหอะเดอายชาการละปีหน้าหาดากันมาเหยียดเนี่ยรอยุ่มสอก็เพราะในปีหน้าหาดาเหอะน้าคนนี้อายุบุษอมาเยอะรอดุมกว่าอาคารเนี่ยงาเดก็พอปีหน้าหาดาเนี่ยก็อีมาเดอย่าเราเลยอยู่บนจะชาดัวจะได้รอเหยียดเนี้ยอาคารนุจิรอนาฬิกาล้านเนี่ยเชื่อหลังกันนี่งานเนี่ยอายุเชื่อมือเนี่ยเหอะก็เหมียวมั่วดูสวทเชียงใหม่ในพัฒนจุฬามาดีว่าอีมาเราดูทำมาอันนั้นเนี่ยมาจะมาแล้วก็จะคนเล่นมาที่เนี่ยข้างนี้อันนี้เป็นข้าจ้าตัวตัวมาจ้องมาตัวข้าเล่เอ๋ยอันนี้คือเนี่ยตัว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 แม่หรอเขาบอกmỗiเนี่ยอยู่ตัวเป็นน้อยเป็นน้อยตัวอยู่ด้วยมีเนี่ยบอกว่ามีเนี่ยyo casi dole ma chata nana mo ko acha yu ni ko ko ti je ye changa le a bu ma ka le ko ni ma cha do na kan po sa le u ji le na ti le la di ko mo ni ko mo ko ni ma ti ni ni wa no ni ma no wa ni ko ka ni ka pu ta ya jo ti ni ya lo ma no ko mo ni ka po phát sáng nữa ông đi từ nhà mà của nó ông vừa rồi tôi làm ông là ông nói như vậy nó đi đua thay ra mua một chuyện gì vậy đó nè để khách sao nào là từ đấy sao nào là sao từ nhà nó sẽ nhà sẽ cho một lần rồi lên đi nhà bu nó cho sang cho đó tôi đi bữa cảm ơn nó cũng là để cho cái thứ mà làm nhà là để bu sò gì mà làm nhà mà lo chỉ là chỉ thằng là đâu tôi chỉ mà lo cho mà đâu gì ra ra lại đi đâu phải là người ta ra lại lo nó mà đâu mọi ra sao Polonia di Leban itu Selasa kau sungguh dia jangan makmur jodoh yang ma Polonia kau cabut dia jangan nakang hati buti beone isiani rasa bene makanya lewu maka makanya lebaga mana le pensiun pai mali utung alomia Chani ka malina o ga lo ma de ma lo jo ga khani ho la ga ma ni
lên hàng nhà chứ một là nhà có gì là nhà chứ mà lên nó có thể có rồi thôi một đi lo hôm nhà đâu có gì là mà chứ trong này chỉ mà phải đi này mà đi lô khó lo nhà được gì là mà chơi cho nghe là chơi mà cho lô nhà lo nhà nên cái gì là cái là chơi cho nghe lô mà cha có gì là cái là nè cũng mà phải đi ngày lô mà có bao nhiêu có lo nghe có bao nhiêu giả phụ nè là nhà như sao như sao ta vô kêu lên cho nó giàu cho ta lấy tiểu đi ôi giàu cho ta lấy tiểu không mà chơi lên giàu tiểu nhà đừng cho ta giống nhà tôi mong tôi phụ không lỡ chơi bất cứ sao cho ta giống không bị ra lên một thứ khác để thả lỗ này bốc thả lỗ và nhà mình nghe chỉ cho thả lỗ na lo mua chi treo hết ra mua chi để cho nếu mà gần nhà bu lo nhà như là thế khá đi bộ đã là đi phải vào hết ra lỗi ni một giờ ra bé tôi khó khăn phải dùng một giờ ra mũi chơi giả xa đã bây giờ xa khó mà mình chuyện gia khổ mà vô ngà lẽ gia khổ mà khổ chế một ngà lẽ đâm để mà thế ngã chạy nhà thế sự cao ôi ra chả mà là vô đi nghe chỗ mà tôi đi nhà khi vô đi nghe chỗ khá mà xa một lên tập gì vô mà đi nhà đê cái chỉ là chết ra nó phải nhà đi có vô đi nghe hủ chung mà tôi lấy nhà thân mò la thân màu thân bên cả trẻ mò la lo hôm nhà mò lấy sạp trả đi với tôi trẻ mò la nhà thân mò la cái màu hoa sủi kê thu la nhà đi hoa thất tổ tuổi kê thu la nè thằng thầu nhà mà tê xe mà đi nhà thằng thầu với ban nhà mà tê xe gì nè tê xe sầu ba sầu la nè tê này yên mới con già tụi ông mà tụi lên nhà đi thanh mò la cái
mà vì mà chơi là cha đuôi bỏ la nhà đi chơi là cha chơi là cha đồ đi tại em bỏ la lo hôm ya sao cho phụ nữ phải cho mà chỉ gia đình sao cho cô ta phụ nữ phải cho cho ra lo khẩu bà đi lao thì này dân lưu và gia tu na mà đi nha như sẽ ra nhiều ra cả mà nghe sẽ ra cả gì chú bê nhờ mà ngơ nhà ra những cái dấu bên hoa nhà ra ra vô hai nhổ là vô đi nghe trở thung mà tù là vô đó thung bên đã bà mà là vô đó thung những cái rồi đã cái mùa la lo hôm nhà sao bà cả em nhà bà bao nhiêu khai đi là mà nhà lên đóng lên cả vô dễ dàng mà đừng ngồi cái sao mà vô cái gì sự vô dễ dàng mà không mơ cho đồ giờ mẹ mà vô đó sao không đi bên đó là gì cho lộn ra thế thế cho mọi lộn giờ thế thế cho mọi người mà đi lắng nghe thế cái những người nam mà phà đi ra thếสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกากับชลธรจันยาครับจังหวัดตรังขอให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่างดการกระทำที่มีความสุ่มเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดไฟป่าในพื้นที่อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดครับเลือกตั้งทั้งทีต้องไม่ให้พลาด3 สี3 บัตรเข้าใจให้ครบก่อนเข้าคูหาสีเขียวเอาไว้เลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตสีชมพูเอาไว้เลือกพรรคเลือกนโยบายที่คุณชอบและสีเหลืองเอาไว้ออกเสียงประชามติ1 เสียงของคุณมีความหมายต่อประเทศจำสีให้ได้ใช้สิทธิ์ให้ครบ8 กุมภาพันธ์นี้ออกไปใช้สิทธิ์พร้อมกันอนาคตไทยเริ่มจากการเลือกของคุณพ่อค่าเทอมลูกยังไม่ครบมีคนทักมาบอกกู้ได้ทันทีไม่เช็คเครดิตด้วยเดี๋ยวก่อนดูให้ดีถ้าให้โอนนั่นไม่ใช่เงินกู้แต่คือมิจฉาชีพเขาบอกไม่รีบโอนเดี๋ยวสิทธิ์หลุดจะเอาเงินจากไหนล่ะเขาเร่งเพราะอยากให้เราพลาดโอนแล้วเงินหายลูกก็ไม่ได้เรียนจริงด้วยเกือบโดนแล้วน่ากลัวจริงๆมิจฉาชีพพวกนี้23 มกราคมนี้ห้ามพลาดถนนดนตรีไลฟ์พบกับบทเพลงแห่งความรักความหวังความฝันสื่อประสานด้วยพี่น้องร้องเพลงหนูมิเตอร์และบิวกัลยาณีชมฟรีตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปณห้องออดิทอเรียมอาคารศูนย์ปฏิบัติการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยลงทะเบียนเข้าชมได้ที่ Facebook Fanpage ถนนดนตรีเรายังเป็นนักเดินทางยาสูตรนี้หายขาดกินปุ๊บหายปั๊บลุงเห็นในไลน์เขาบอกว่าวงในเท่านั้นนะที่รู้อะโอ้ยลุงคะวงในไหนก่อนแบบนี้เขาเรียกเฟกนิวส์สูตรหายขาดที่แชร์กันในโซเชียลเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตเลยค่ะ
อ้าวลุงนึกว่าดีจริงเกือบแชร์ทั้งกลุ่มแล้วเชียวงั้นลุงจะจำไว้เลยข่าวไม่ชัวร์ลุงไม่แชร์ เพราะสุขภาพไม่ใช่เรื่องให้เสี่ยงกับข่าวปลอม รู้ทันไว้ก่อนปลอดภัยที่สุดนะคะ จังหวัดตรังขอให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่างดการกระทำที่มีความสุ่มเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดไฟป่าในพื้นที่นายทรงกรดสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดเผยว่าจากสถานการณ์ฝนทิ้งช่วงในพื้นที่จังหวัดตรังประกอบกับอากาศช่วงนี้ค่อนข้างแห้งมักจะเกิดไฟป่าขึ้นเป็นประจำทั้งนี้สาเหตุประการหนึ่งเกิดจากการเผาไร่ฟางข้าวสั่งข้าวโพดหญ้าและวัชพืชในที่ดินทำกินของเกษตรกรที่อยู่ใกล้พื้นที่ป่าเพื่อเตรียมพื้นที่เพาะปลูกโดยไม่มีการควบคุมทำให้เกิดไฟไหม้ลุกลามดังนั้นเพื่อป้องกันไม่เกิดความเสียหายจากไฟป่าในพื้นที่จังหวัดตรังจึงขอให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและขอความร่วมมือประชาชนที่เข้าไปในพื้นที่อุทยานที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือที่เป็นป่าชายหาดงดการกระทำที่มีความสุ่มเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดไฟป่าในพื้นที่ป่าของอุทยานและเขตควบคุมไฟป่าของจังหวัดตรังด้วยยศพรนะคะไกลศรีสวทตรังรายงานกกต.อำนาจเจริญแจ้งประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งแบบเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่ 1 กุมภาพันธ์และวันเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้นางมาคาวดีณสงขลาผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอำนาจเจริญกล่าวว่าการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพ.ศ. 2569จังหวัดอำนาจเจริญมี2เขตเลือกตั้งมีหน่วยเลือกตั้งทั้งสิ้น639หน่วยเลือกตั้งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนกว่า 300,000 คนขณะนี้กกต.อำนาจเจริญขอแจ้งประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้แล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปโดยสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้3ช่องทางดังนี้ 1. ณที่เลือกตั้งสารกลางจังหวัดที่ว่าการอำเภอที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลสำนักงานเทศบาลที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหรือเขตชุมชนใกล้บ้าน 2. ที่เว็บไซต์ของสำนักบริหารการทะเบียนหรือผ่านทางแอปพลิเคชันสมาร์ทโหวต 3. ตรวจสอบจากหนังสือแจ้งเจ้าบ้านหากไม่พบชื่อมีชื่อผู้ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ในบัญชีรายชื่อให้ยื่นแบบคำร้องแจ้งเพิ่มชื่อถอนชื่อต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกกตโทร1444พงศิริศรีหานามสวทอำนาจเจริญรายงานผู้ว่าราชการจังหวัดเรียกประชุมเข้มทุกภาคส่วนเตรียมเปิดเมืองต้อนรับนักวิ่งจากทั่วโลกในงานบุรีรัมย์มาราธอน 2026 ชูซอฟต์พาวเวอร์ด้านกีฬาระดับโลกนายปิยะ ปิจนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมโค้งสุดท้ายก่อนระเบิดศึกวิ่งมาราธอนมาตรฐานระดับโลกบุรีรัมย์มาราธอน 2026 Presented by นำแร่ธรรมชาติตราช้างซึ่งในปีนี้มีความพิเศษอย่างยิ่งกับการฉลองครบรอบ 10 ปีในฐานะงานวิ่งไนท์รันที่ครองใจนักวิ่งมากที่สุดผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เน้นย้ำว่าจังหวัดมีความพร้อมในทุกมิติได้กำชับไปยังผู้ประกอบการที่พักโรงแรมและร้านอาหารทุกแห่งห้ามฉวยโอกาสขึ้นราคาโดยเด็ดขาดได้วางมาตรการรักษาความปลอดภัยและจัดการจราจรอย่างเต็มรูปแบบมีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครดูแลตลอดเส้นทาง 42.195 กิโลเมตรนอกจากนี้ตลอดเส้นทางวิ่งจะถูกเนรมิตให้เป็นพื้นที่แห่งความสุขชูวัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์ทางวัฒนธรรมและกีฬาคาดว่าจะสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจรวมมากกว่า 1,000 ล้านบาทพิมพ์กาอุ้ยรำสวทบุรีรัมย์รายงานจบข่าวชลธรจัญญาอ่านรับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา 10 นาฬิกาครับติดตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วได้ที่ www.thainews.prd.go.th